สวัสดีครับวันนี้ก็มาไลฟ์อีกวันหนึ่งนะครับแต่วันนี้ก็จอใช้ได้เป็นปกติแล้วสามารถเห็นหน้าตัวเองได้ไม่เหมือนไลฟ์ครั้งก่อนหน้านั้นนะครับช่วงนี้ผมยังไม่ได้มีวิดีโออะไรที่ทำใหม่เนาะอ่าเพิ่งจะทำไปเมื่อวานนี้เองนะครับก็ทำลงเรื่องของอ่างานวิจัยอันหนึ่งซึ่งมันมีคนเอามาอ้างอิงว่าวัคซีนทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะครับผมก็เอาตัวนั้นมาอ่านดูซึ่งตอนแรกผมอ่านผ่านๆก็ มันก็ดูมีหลักเกณฑ์ในการทำวิจัยดีๆนะแต่พอลงไปอ่านรายละเอียดแล้วเนี่ยก็เจอว่ามันทำไม่ถูกต้องหลายส่วนนะครับก็เลยทำให้เราต้องกลับมาเน้นย้ำว่าเวลาที่เราจะอ้างอิงอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องมีการพิจารณาให้ดีด้วยว่าสิ่งที่เราเอามาอ้างอิงอะมันสรุปได้แบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับงานวิจัยทุกตัวแหละครับมันมีข้อจำกัดนะครับมีข้อจำกัดเสมอเลย ไม่มีงานวิจัยตัวไหนไม่มีข้อจำกัดต่อให้มันดีแค่ไหนมันก็มีข้อจำกัดและเรามีความจำเป็นจะต้องเข้าใจข้อจำกัดต่างๆนะครับแต่งานวิจัยที่ยกมาเนี่ยที่ยกมาอ่านเรื่องของวัคซีนโควิดเนี่ยคืออันนั้นเนี่ยมันผิดตั้งแต่บรรทัดแรกผิดตั้งแต่ตรงบทคัดย่อเลยนะครับก็มีคนถามว่าเอ๊ะแล้วมันปล่อยผ่านให้วิจัยพวกนี้ออกมาได้ยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นรีวิวเวอร์ที่เขาไม่เข้มงวดจริงๆนะครับบางทีเขาไม่ได้อ่านตรงนั้น เขาอ่านแค่ข้อความแล้วก็ไม่ได้ไปสนใจด้วยว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับทีนี้พอเป็นแบบนั้นก็ทำให้งานวิจัยเหล่าเนี้ยมันถูกปล่อยผ่านออกมานะครับถ้าปล่อยผ่านออกมาเสร็จปุ๊บก็เป็นหน้าที่ของเรานี่แหละที่จะต้องอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจเองนะครับว่างานตัวนี้มันสามารถจะสรุปได้แบบนั้นหรือเปล่ามันสรุปเกินจริงไปไหมหรือมันต้องไปสรุปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของคนอ่านที่จะต้องตีความนะครับ แล้วก็แน่นอนพอผมลงอันนั้นไปปุ๊บเนี่ยก็มาแล้วนะครับมีคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับก็จะมาบอกว่าเนี่ยงานวิจัยของตัววัคซีนโควิดตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจงใจที่จะชี้ให้เห็นถึงความผิดปกติบางอย่างหรือเปล่านะครับแต่ไม่ว่าเขาจะจงใจชี้หรือไม่ชี้เนี่ยถ้าข้อมูลที่เขาทำมามันไม่ถูกต้องแต่แรกเขาไม่สามารถชี้อะไรได้สักอย่างเลยนะไม่ว่าจะชี้อะไรมันก็ไม่ถูกต้องดังนั้นเนี่ยความคิดเห็นนี้จึงตกไป แต่ก็แน่นอนว่าคนพวกนี้เขาก็จะต้องเถียงเพิ่มเติมขึ้นบอกว่ามันงานเนี่ยญาติของเขามีคนที่เสียชีวิตจากวัคซีนตัวนี้เยอะแยะไปหมดนะครับไปค้นดู PubMed ก็เจอแต่ก็แบบเอาอีกแล้วมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับโลกเราเนี่ยมีวิทยาศาสตร์มีงานวิจัยขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ความเป็นอคติเนี่ยมันหายไปหรือลดน้อยลงที่สุดเพื่อที่เราจะได้พิจารณาความจริงแท้ไม่ใช่ความจริงที่เราอยากจะเชื่อนะครับ มันเลยต้องมีอันนี้ขึ้นมานะครับแต่ก็แน่นอนไม่ว่าเราจะฉลาดขนาดไหนนะครับความมีอคติมันก็ยังต้องมีอยู่เสมอนะครับแล้วคนทั่วๆไปเนี่ยไม่มีทางที่จะรู้อคติทุกข้อแต่เราก็มีหน้าที่ที่พยายามพิจารณาเรื่องพวกนี้ให้มันชัดเจนนะครับเราจะได้รู้เพราะคุณลองดูสิขนาดศาสตราจารย์ทางการแพทย์หรือแม้แต่หมอทางด้านภูมิคุ้มกันบางคนเนี่ยที่ศาสตราจารย์ทางการแพทย์บางคนเขาชอบมาอ้างเนี่ยนะครับ ยังมีความเข้าใจที่เป็นอคติของตัวเองเลยนะครับอย่างศาสตราจารย์คนนี้เนี่ยบางทีเขาก็เอาข้อมูลซึ่งแบบไม่มีหลักฐานทางการแพทย์เช่นเอาวิดีโอคลิปของคุณจอห์นแคม p บ e l l คุยกับสับปเหร่อที่ฉีดน้ำยาอาบศพเนี่ยมาเป็นหลักฐานว่ามันเกิด White Clot ซึ่งก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับเพราะว่างานอ่าพวกวิดีโอพวกนี้เรามาใช้เป็นหลักฐานทางการแพทย์ไม่ได้นะครับหรือไปอ้างอิง สิ่งต่างๆซึ่งคนต่างประเทศเขาพูดกันนะครับก็เกือบทั้งหมดมาจากเว็บไซต์ของคนที่ต่อต้านวัคซีนแล้วก็ไม่ได้มีการตีพิมพ์แต่มีการโพสต์นะครับไว้ในเว็บไซต์ของตัวเองซึ่งอันนี้ก็ใช้เป็นหลักฐานทางการแพทย์ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละครับสุดท้ายก็พยายามจะเอางานวิจัยออกมาซึ่งก็เป็นงานวิจัยตัวที่ผมเอามาอ่านให้ฟังนี่แหละมันหมายความว่าอะไรถ้าเอางานวิจัยนี้ออกมาให้ฟังนะครับคือถ้าเป็นคนที่อ่านงานวิจัยเป็นน่ะเพียงแค่เราเรียนจบอ่า เรื่องของ confidence interval กับ p value มาจบมาใหม่ๆเลยเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นพื้นฐานแรกของการอ่านงานวิจัยให้เป็นน่ะว่าอะไรที่มีความสำคัญทางนัยสถิติบ้างนะครับอ่านเสร็จปุ๊บแล้วก็มาอ่านงานวิจัยตัวนี้ก็จะบอกได้เลยว่างานวิจัยตัวนี้เนี่ยมันเขียนไม่ดีนะครับดังนั้นการที่ศาสตราจารย์ท่านนี้เอางานวิจัยตัวนี้มาอ้างอิงเนี่ยก็มีไม่กี่สาเหตุนะครับสาเหตุแรกคือไม่ได้อ่านเลยแต่เห็นข้อสรุปมันตรงใจตัวเอง แล้วก็มันถูกจริตตัวเองก็เลยเอามาโพสต์นะครับอันนี้คืออย่างแรกนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับอย่างที่2อาจจะเลวร้ายขึ้นก็คือเข้าไปอ่านแล้วนะครับเข้าใจว่าเขาเขียนไม่ดีแต่ก็ยังจะเอามาโพสต์เพราะว่ารู้ดีว่าประชาชนทั่วไปอะเขาอ่านไม่เป็น
งานวิจัยพวกเนี้ยเขาอ่านไม่เป็นอ่านไม่เข้าใจนะครับก็จะดูแต่ข้อสรุปแล้วก็เนื่องด้วยความที่ตัวเองเป็นศาสตราจารย์มีชื่อเสียงดังนั้นการพูดอะไรออกไปคนก็ต้องเชื่อง่ายๆอยู่แล้วโดยที่ไม่มีใครพิจารณาอะไรมากนะครับถ้าผมก็ขออย่าให้มันเป็นอย่างที่2แล้วกันเพราะอย่างที่2นี่มันเลวร้ายมากกว่าปกติเยอะเลยนะครับถ้าเป็นแบบว่าเอออ่านแล้วอ่านผ่านๆไม่ได้ลงไปดูรายละเอียดแต่เห็นมันสรุปตรงใจเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอย่างงี้มากกว่านะเออ แต่มันจะเป็นแบบไหนจริงๆผมก็ไม่สามารถตอบได้ก็ต้องไปดูที่ว่าเจ้าตัวเขาว่ายังไงนะครับส่วนหมอคนหนึ่งที่เรียนทาง PhD ภูมิคุ้มกันมาเนี่ยก็พยายามอธิบายในช่องทางของตัวเองเรื่องของกลไกทางภูมิคุ้มกันที่วัคซีนมันจะทำให้เกิดปัญหาแต่ต้องบอกว่านั่นคือความคิดของตัวเองนะครับความคิดของหมอทั่วไปในโลกที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเนี้ยเขาไม่ได้คิดไปอย่างนั้นดังนั้นแปลว่าเราต้องระวังอยู่2อย่าง อย่างแรกเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีความคิดสวนทางกับชาวบ้านเขาเนี่ยต้องมาพิจารณาเลยว่าความคิดของตัวเองมันถูกจริงหรือเปล่านะครับทำไมชาวบ้านเขาถึงไม่คิดแบบนั้นทำไมผู้เชี่ยวชาญระดับเดียวกันหรือเหนือกว่าเราทำไมถึงไม่คิดแบบเราเรามีอะไรดีกว่าเราถึงคิดแตกต่างไปจากเขาอันเนี้ยคือต้องมาพิจารณาให้ดีเลยนะครับไม่ใช่พอยังไงก็อ้างแต่ว่าอ๋อที่อื่นเขามีบริษัทยาซื้อตัวไปที่อื่นเขาต้องทำงานภายใต้ กฎระเบียบที่มีคนวางไว้ให้มันไปตามแนวทางนั้นคือไม่ว่าอะไรก็แถไปทางนั้นอันนี้ก็ไม่ถูกต้องอยู่ดีนะครับมันก็ทำให้วงการงานวิจัยของเราเนี่ยมันมั่วไปหมดนะครับแล้วแน่นอนเรื่องของกลไกทางการแพทย์หรือ mechanism of action เนี่ยเราสามารถคิดได้แต่คิดแล้วมันต้องพิสูจน์ครับไม่ใช่พิสูจน์ด้วยการบอกว่าโอ้คนนั้นเป็นมะเร็งคนนั้นก็เป็นมะเร็งมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันยังไม่ได้เจอ causality คือความเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันของความคิดที่คุณมีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันจะใช้แค่ความคิดสรุปไม่ได้นะครับถ้าความคิดสรุปผมก็บอกว่าไอ้ที่ชัดกว่านั้นคือ PM 2.5คุณได้ดูข่าวบ้างหรือเปล่าคุณหมอคนนี้นะครับเพราะว่าอย่างเนี่ยเชียงใหม่ใช่ไหมครับที่ PM 2.5มันชนะทุกที่ในโลกนี้ไปแล้วอะแล้วก็ปรากฏว่ามีบุคลากรที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วมีคุณประโยชน์ให้กับประเทศ4ท่านเสียชีวิตไปที่นั่นด้วยมะเร็งปอดนะครับ PM 2.5นี่มันตัวชัดกว่าชัดเจนมากนะครับ จะไปโยงให้มันถึงวัคซีนเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะครับนี่แหละแต่ก็แน่นอนเวลาเราคุยกับคนพวกนี้เขาจะชอบออกนอกเรื่องเนาะไม่ค่อยวิเคราะห์อยู่ในประเด็นอะไรที่เราคุยกันนะครับเขาก็ออกไปนอกเรื่องแล้วก็พยายามไปหาเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดมาพูดนะครับแล้วก็โยงไปใหญ่เลยนะครับดังนั้นก็ถ้าเรื่องพวกนี้ยังไงผมก็จะออกมาเรื่อยๆนะจริงๆผมมีทำวิดีโอคลิปซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัคซีนเนี่ย แบบสั้นๆเป็นภาษาอังกฤษเยอะมากนะครับโดยมีเพื่อนทำให้ผมอีกทีหนึ่งทำไว้เยอะมากแต่ผมไม่เคยปล่อยมันออกมาเลยสักครั้งเดียวนะครับเพราะผมมองว่าผมอยากจะให้การอ่าออกคลิปของผมนั้นเป็นเชิงวิเคราะห์แล้วก็เอาหลักฐานทุกอย่างมาพูดกันดังนั้นในตลอด3ปีเนี่ยที่ผมทำมาเนี่ยคือไม่เคยเอามันออกมาเลยนะครับแต่ไม่แน่นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเราชอบเชื่อฟังอะไรที่มันดูฟังแล้วกระตุ้นอารมณ์นะครับ แล้วก็ฟังดูน่ากลัวฟังดูมันไม่ต้องมีหลักฐานอะไรก็ได้อะเดี๋ยวผมอาจจะเอามันออกมานะครับพอเอาออกมาแบบนี้ก็จะได้เหมือนของเขาเป๊ะเลยแต่ของเราจะเป็นฝ่ายเทพเจ้าเราจะไม่ใช่ฝ่ายที่แบบมาคอยแกล้งคนเหมือนกับคนพวกนั้นซึ่งแบบไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ทางการวิจัยอะไรที่มันหนักแน่นพอที่จะทำให้เราเชื่อแต่ของผมมันมีแล้วผมก็จะเอามันออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวลองมาดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ Reviewer เป็น ChatGPT ก็มีคนคิดได้แบบนั้นเหมือนกันบางทีเขาก็อาจจะเอามาใช้ในการวิเคราะห์งานวิจัยของเขาก็ได้เนาะใช้ ChatGPT เขียนงานวิจัยยังมีเลยถูกไหมครับเราก็ยังเห็นเพิ่งลงข่าวไม่นานนี้เองปีนี้ยังต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิดอยู่หรือเปล่าอันนี้แล้วแต่นะครับแต่ถ้าถามผมก็ฉีดเหมือนเดิมนะครับ คือผลข้างเคียงเรื่องงานของวัคซีนเนี่ยก็มันไม่ได้หายไปไหนหรอกเนาะคือตอนเนี้ยตัวโควิดมันเริ่มซาลงเริ่มที่เราไม่ต้องให้ความสนใจมากขนาดนั้นก็ได้นะครับแต่ตอนเนี้ยสิ่งที่มันตามมาก็คือก็แน่นอนพอปัญหามันจบปุ๊บคนต่อต้านวัคซีนก็รีบออกมานะครับพยายามบอกว่าสิ่งที่ผ่านมามันไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้นะครับแต่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคนตอนนั้นที่เขาระบาดกันมากๆเนี่ยคุณคงจำข่าวอินเดียได้ใช่ไหม อินเดียที่มีการขโมยออกซิเจนกันเลยขับรถจากโรงพยาบาลหนึ่งไปอีกหลายๆโรงพยาบาลไม่มีที่ไหนรับแล้วก็ตายอยู่กลางทางข่าวที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นโควิดแล้วก็ตายอยู่ที่บ้านนะครับ
ลูกกอดศพแม่อย่างเงี้ยจำได้เปล่าหรือที่หมอเหนื่อยจนกระทั่งต้องนอนอยู่ตรงข้างทางคุณยังจำได้ไหมนะครับไอ้อย่างเงี้ยตอนนั้นเนี่ยที่ไม่มีวัคซีนมันเป็นแบบนั้นแล้วแหละตายกันเยอะแล้วคนที่ไม่ฉีดวัคซีนก็ตายไปแล้วอะตายจนกระทั่งไม่มีโอกาสได้ออกมาพูดอะไรอีกอะคือคนตายไปแล้วก็ไม่มีโอกาสได้มาพูดครับนะคนที่ไม่ฉีดวัคซีนตายไปแล้วก็เป็นแบบนั้นส่วนคนที่เขารอดมาได้โดยที่อาการเป็นน้อยก็จะถือว่าเห็นไหมฉันผ่านมาได้ไม่เห็นเป็นอะไรเลย คืออันนี้เขาเรียกว่า selection bias เวลาเราสัมภาษณ์ใครเราก็ต้องสัมภาษณ์คนที่เขามีปัญหาไม่ใช่ไปสัมภาษณ์คนที่เขาแบบอ้าวก็ตายไปแล้วสัมภาษณ์ไม่ได้ก็เราก็เลยมองเฉพาะคนที่เขารอดออกมาแบบนั้นโดยที่ไม่เห็นเป็นอะไรนะครับอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งเรื่องส Whitecloth นี่ก็ออกมาพูดเรื่องของ Paxlovid นะมีการโพสต์บอกว่าที่อเมริกามีการยอมรับว่า Paxlovid มันใช้ไม่ได้ผลแต่เขาไม่ได้พูดต่อครับว่าใช้ไม่ได้ผลในคนที่แข็งแรงดีอยู่แล้วเออ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ผลในทุกกรณีครับ มันใช้ไม่ได้ผลในคนที่แข็งแรงดีอยู่แล้วครับ เพราะว่าอะไร Paxlovid เนี่ยทำมาเพื่อคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรครุนแรง เพราะมันสามารถลดอัตราการเกิดคนที่มีโรครุนแรงให้ไม่เป็นโควิดแบบรุนแรงได้ เขาไม่ได้ทำมาเพื่อให้คนแข็งแรงใช้นะครับเพราะว่าคนแข็งแรงดีไม่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรงไม่รุนแรงเนี่ยมันก็เหมือนเดิมเป็นไม่เป็นไม่ต่างกันนะครับกินยาไม่กินยาไม่ต่างกันนะเขาไม่ได้พูดตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเขาไม่พูดเพราะว่าเขาไปเอามาจากแหล่งที่เขาตัดตรงนี้ออกหรือเขาจงใจที่จะไม่พูดตรงนี้เพื่อให้คนมาฟังว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีผลประโยชน์อะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังนะครับเวลาเราจะพูดเรื่องอะไรเนี่ย เราจะพูดตรงๆไม่ได้นะครับในทางการแพทย์หรือในทางกฎหมายหรือในทางอะไรพวกเนี้ยเขาจะพูดว่ายาตัวนี้มันไม่ได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่ามันมีอะไรสักอย่างอยู่เบื้องหลังเขาพูดอย่างนั้นไม่ได้แต่เขาต้องพูดให้มันมีการกระทบกระแทกนิดหน่อยอย่างเช่นพูดว่ามีการยอมรับว่ายาตัวนี้มันไม่ได้ผลอย่างเงี้ยก็แปลว่าอะไรตอนนั้นคือมันเป็นการกระทบกระแทกไปว่าน่าจะมีการพยายามผลักดันให้ยาตัวนี้ออกมาน่าจะมีผลประโยชน์อยู่เบื้องหลังจึงออกผลมาเป็นแบบนี้นะครับเขาไม่ได้พูดเองนะ แต่ดูสิผลมันบอกอย่างนั้นนะครับนี่คือกลวิธีที่ชาญฉลาดของคนที่เขาใช้ในยุคนี้นะครับดังนั้นเราต้องระวังด้วยถ้าเราเป็นคนที่ระวังมากเพียงพอเราก็จะตามไปอ่านข่าวตามไปอ่านงานที่เขาเขียนกันมาเขาจะพบว่าไอ้ Paxlovid หรือ Ritonavir Nirmatrelvir ตัวเนี้ยมันได้ผลอยู่ดีแต่ที่มันไม่ได้ผลและหยุดการวิจัยไปคือในกลุ่มคนที่แข็งแรงดีไม่มีปัญหาซึ่งเราก็ไม่ได้แนะนำให้กินยานี้ในคนทั่วไปอยู่แล้วครับ ก็แปลกดีเหมือนกันนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับงานวิจัยควรจะมีการตรวจสอบอีกครั้งก่อนเผยแพร่ไหมควรครับแต่ก็แน่นอนว่าคนที่ตรวจสอบคือใครอะครับนะ ปกติผมก็ไม่ค่อยรับตรวจสอบอะไรเท่าไรเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันต้องใช้เวลาอย่างมากผมเนี่ยจะเป็นคนที่อ่านงานวิจัยละเอียดมากๆเลยเวลาที่ใครส่งมาแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ดีจริงๆอะถ้าผ่านมือผมก็ไม่ให้ผ่านเลยนะผมก็จะเขียนว่าคุณพลาดแบบมหาศาลนะจะไม่ให้ผ่านนะครับผมไปดูแม้กระทั่งว่าเขาอ้างอิงงานวิจัยชิ้นไหนมาแล้วผมไปอ่านงานวิจัยชิ้นพวกนั้นแล้วมาดูว่าเฮ้ยมันอ้างอิงมาได้ถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าบางคนมันแบบสอดไส้อะอยากได้แหล่งอ้างอิงเยอะๆแล้วก็ไปเอาอะไรไม่รู้มาอ้างอิง แต่ตัวงานอ้างอิงอะมันไม่ได้พูดแบบนั้นเลยดังนั้นผมก็จะเขียนไปเลยบอกว่าคุณไปอ้างอิงผิดที่มาไอ้ที่คุณไปอ้างอิงเขาไม่ได้สรุปแบบนั้นคุณไม่ถูกต้องผมดูละเอียดขนาดนี้แต่ผมรู้ว่าหลายๆคนที่เป็น reviewer เนี่ยไม่ได้ทำขนาดผมไม่ได้ไปตามอ่านเลยด้วยว่าเขาอ้างอิงอะไรมานะครับถ้าไม่ใช่คนที่อยู่ในวงการจริงๆอะก็ไม่รู้หรอกครับว่าไอ้สิ่งที่ไปอ้างอิงอะมันคืออะไรมันเป็นแบบนั้นนะครับแล้วแน่นอนถ้าเกิดว่าเป็นงานที่ต้องใช้สถิติยากๆหรือ เป็นงานวิจัยระดับเซลล์ซึ่งมันยากๆเกินความสามารถของผมจะไม่รับรีวิวเลยเพราะว่าผมรู้ว่ายังไงผมก็อ่านตรงนั้นไม่เข้าใจดังนั้นผมจะส่งให้คนที่เขามีความสามารถในการเข้าใจเนื้อเรื่องลึกๆแบบนั้นเป็นคนอ่านไม่ใช่ผมนะครับจะได้แฟร์นะไม่งั้นถ้ามันออกมาจากผมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยงานวิจัยชิ้นนี้มันไม่ดีนะครับแล้วผมจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งที่โรงพยาบาลของผม Harvard เนี่ยมันมี2กรณีนะที่เกิดข้อพิพาทแบบมหาศาลกรณีแรกเนี่ยเป็นคุณหมอโรคหัวใจที่ทำทางด้าน Stem Cell ของหัวใจชื่อดังเลยเป็นคนอิตาลีแล้วก็มาเป็นศาสตราจารย์ที่ Brigham and Women's Hospital นะครับไปค้นชื่อเองก็ได้ผมไม่สามารถบอกชื่อได้คนนี้เนี่ยเขาปลอมแปลงผลงานวิจัยเรื่องของ Stem Cell ในหัวใจ จนชื่อดังมากเลยชื่อกล้องโลกเลยไปที่ไหนใครพูดเรื่อง stem cell ของหัวใจว่ามันได้ผลอย่างนั้นอย่างงี้ก็ต้องอ้างคนนี้ชื่อดังมากเลยแต่ว่าสุดท้ายมีคนไปจับโป๊ะได้ว่าไอ้งานวิจัยที่เขาทำมาทุกอย่างเนี่ยมันมันโกหกขึ้นมาทั้งหมดเลยเมกขึ้นมานะครับ
พอ make ขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็มีคนจับได้มากขึ้นงานวิจัยของเขาก็เริ่มถูกถอดถอนออกจากงานเปเปอร์ที่แบบดังๆถูกถอดถอนออกหมดเลยสุดท้ายทำไงรู้ไหมครับมหาวิทยาลัยไล่ออกครับไล่ระดับศาสตราจารย์ออกเลยเพราะว่าการปลอมแปลงผลงานวิจัยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผิดมากแล้วแกไม่ได้ทำเรื่องเดียวแกทำมาหลายเรื่องนะครับจนแกโดนไล่ออกเนี่ย ตอนนั้นเป็นข่าวดังที่ Brigham and Women เลยคือรู้จักเรื่องนี้เลยนะครับอีกกรณีหนึ่งอันนี้ไม่ถึงขั้นไล่ออกแต่ผมมองว่ามันเป็นการที่น่าอับอายมากๆอย่างหนึ่งเลยคือเป็นคนเนี้ยเป็นประธานของเรียกอะไรอะสมาคมการปลูกถ่ายปอดและหัวใจเป็นประธานเลยนะระดับประธานแล้วเป็นศาสตราจารย์ทางการแพทย์ที่มหาวิทยาลัยของผมเหมือนกันอันนี้ผมก็บอกชื่อไม่ได้เหมือนกัน แต่คนนี้ยังทำงานอยู่ ตอนแรกเนี่ยเขาทำงานวิจัยช่วงโควิดทำงานวิจัยเรื่อง Hydroxychloroquine ว่าเจอว่ามันสามารถที่จะใช้ได้ผลในโควิดครับ แต่เขาไม่ได้เป็นคนทำงานวิจัยเอง เขาเป็น Senior Author ซึ่งหมายความว่าคนที่เป็นคน Supervise หรือดูแลงานวิจัยทั้งหมดที่ทำเขียนมาคือเรื่องนั้น แล้วตอนนั้นน่ะมันได้รับการตีพิมพ์ไปแล้ว แต่ปรากฏว่ามีคนไปเห็นว่าผิดหลายเรื่องข้อมูลเนี่ยมันไม่ถูกต้องสักอย่างหนึ่งนะครับจึงทำการถอดถอนงานวิจัยตัวนั้นออกแล้วก็เป็นที่มาของการที่บอกว่าไอ้งานวิจัยที่ใหญ่ที่สุดของ Hydroxychloroquine ที่บอกว่ามันได้ผลในโควิดเนี่ยมันเป็น Scam มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดนถอดถอนออก คือคนถอดถอนเนี่ยกล้ามากเลยนะกล้าถอดถอนระดับประธานของสมาคมปลูกถ่ายปอดและหัวใจที่ใหญ่ที่สุดในโลกกล้าถอดถอนคนที่เป็นประธานออกอะแล้วก็กล้าถอดถอนระดับศาสตราจารย์ที่มาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังออกจากงานวิจัยกล้าขนาดนั้นเลยแต่เนื่องจากคือมันไม่ได้ผิดโดยตรงแหละแต่ว่าคือคนที่เป็นหัวหน้าของงานเขียนเนี่ยจะต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด ถ้าเราใส่ชื่อเป็น Senior Author เมื่อไรเนี่ยเราต้องเป็นคนรับผิดชอบงานวิจัยไม่ว่าผลอะไรออกมาคือเราทั้งนั้นล้วนๆเลยนะครับดังนั้นต่อให้เขาไม่อ่านแล้วก็ปล่อยลูกศิษย์ทำไปแล้วออกไปตีพิมพ์แบบนั้นเนี่ยคือมันก็ผิดได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับสำนักพิมพ์ที่เขารับตีพิมพ์เรื่องพวกเนี้ยเขาเห็นชื่อคนคนหนึ่งซึ่งแบบโอ้ไอ้นี่มันดังมากไอ้นี่มันเป็นประธานไอ้นี่มันเป็นคนที่ตีพิมพ์งานวิจัยเป็นพันเรื่องเลยเราเชื่อมันเราให้ผ่านไปบางทีเราก็เชื่อเพราะว่าตัวคนนี่แหละครับซึ่ง ขนาดระดับรีวิวเวอร์ดังๆก็ยังมีความผิดพลาดได้นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็โดนถอดถอนออกแต่ตอนนี้เป็นไงครับศาสตราจารย์ไวท์คลอตก็พยายามจะเอาเรื่องของยาต่างๆสมัยนั้นเช่น Ivermectin Hydroxychloroquine วิตามิน D High Dose หรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆมาเริ่มพูดบอกว่านี่ไอ้ยาพวกนี้เนี่ยนะสมัยก่อนจริงๆมันได้ผล อาจจะมีคนไปขัดแข้งขัดขาก็หรือเปล่าที่ทำให้มันไม่ได้รับการตีพิมพ์ออกมานะครับแต่เปล่าเลยนะครับมันได้รับการตีพิมพ์ออกมาแต่ว่ามันไม่ได้ผลไงครับแล้วผมเคยเอางานวิจัยพวกที่มันไม่ได้ผลมาอ่านให้ฟังไว้แล้วนะครับคุณก็เอางานวิจัยที่มันได้ผลมาอ่านให้ผมฟังสินะเราต้องสู้กันด้วยข้อมูลงานวิจัยไม่ใช่ว่าสู้กันด้วยแบบอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับนี่แหละมีความเห็นอย่างไรกับใบรับรองแพทย์ที่เขียนให้คนกระดูกสันหลังเคลื่อนเพื่อผ่อนผันการเกณฑ์ทหารเอ่อ อันนี้ผมก็ไม่ได้ตรวจเนาะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงคือเรื่องพวกเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับทางด้านของเรียกอะไรอะดาราลูกของดาราหรือว่าการเมืองผมก็ไม่อยากจะไปวิเคราะห์นะแต่ถ้าพูดในทางรวมๆผมก็มองว่าการที่กระดูกสันหลังเคลื่อนจนกระทั่งต้องผ่อนผันการเกณฑ์อาหารเนี่ยมันจะต้องมีอาการมากพอสมควรนะครับมากพอสมควรขนาดไหน เช่นมีอาการปวดตลอดเวลาจนเดินไม่ได้นะครับหรือพอออกกำลังกายปุ๊บแล้วปวดทันทีหรือขาไม่มีแรงนะครับเดินแล้วมันล้มอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าคุณมีอาการแบบนั้นเนี่ยแล้วหมอตรวจเจอว่าเป็นจากกระดูกสันหลังมันเคลื่อนออกมาแล้วไปทับเส้นประสาทนะผมว่าอันเนี้ยสมควรให้ผ่อนผันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณตรวจแล้วมันไม่เจอแบบนี้หรือ MRI หลังแล้วมันไม่ได้เจออะไรที่กดทับเลยเนี่ยแล้วออกไปล้มท้องแพทย์แบบนี้ไปอะก็ไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นอันนี้ผมพูดในกรณีรวมๆจะไม่สามารถชี้ชัดว่าเป็นกรณีของลูกดาราแบบนั้นได้นะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณหมอที่เขาตรวจนะครับว่าเขาเจออะไรแบบไหนบ้างนะครับอืมบริษัท Pfizer กำลังผลิตยารักษาโรคมะเร็งถ้าพวกเราผลิตยารักษาโรคมะเร็งได้พวกเราจะรวยใช่ไหมคะ
มันผลิตไม่ได้หรอกครับยารักษาโรคมะเร็งที่มันใช้ได้ผลกับทุกมะเร็งนะครับปัจจุบันเนี่ยยารักษาโรคมะเร็งเนี่ยโอ้โฮมีเป็นหลายร้อยอันอะนะครับแล้วก็แต่ละอันมันก็ใช้กับโรคมะเร็งที่แตกต่างกันไปคนละระยะด้วยนะครับซึ่งพวกนั้นก็ไม่มีอะไรที่สามารถที่รักษาได้หมดทุกอย่างนะครับ เป็นไปได้หรือเปล่าว่าฉีดวัคซีนโควิดแล้วเป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องพุ่มพวงอันนี้เป็นไปไม่ได้เลยครับมันไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยแม้แต่น้อยนะครับคือโรคพุ่มพวงอะถ้ามันจะเป็นมันจะเป็นเพราะว่าทางด้านของพันธุกรรมจะเป็นอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับเวลาเราจะเป็นโรคอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่1เป็นพันธุกรรมอันที่2สิ่งแวดล้อมอันที่3การใช้ชีวิตคือมันต้องประสบพบกัน3อย่างพร้อมกันน่ะถ้าเกิดคนไหนที่มีความเสี่ยงทางด้านพันธุกรรมอยู่แล้วนะครับ แล้วไปใช้ชีวิตไม่เหมาะสมไปเจอสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีมันก็กระตุ้นให้มันออกมานะครับมันต้องเจอแบบเนี้ย3อย่างนะตัววัคซีนเองเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องแล้วจริงๆเขามีงานวิจัยว่าคนที่เป็นโรค SLE เป็นโรคภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองไปฉีดวัคซีนโควิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมีมาแล้วครับคือเพราะว่าสมัยก่อนก็มีคนสงสัยแบบคุณนี่แหละว่าเอ๊ะฉีดแล้วเนี่ยไอ้โรคภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองมันจะเป็นมากขึ้นหรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่า โอเค ถ้าอย่างนั้นน่ะก็ไปลองในคนไข้ที่เขากำลังเป็นอยู่เนี่ยดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าฉีดไปแล้วก็ไม่มีคนไหนที่เขาเป็นมากกว่าปกติอาการก็ไม่ได้กำเริบแต่อย่างใดดังนั้นความคิดเห็นข้อเนี้ยมันเลยตกไปแต่ความคิดเห็นอันนี้ก็ยังถูกนำเอามาพูดนะครับในหมู่คนต่อต้านวัคซีนแบบมหาศาลมากมายโดยพยายามใช้คำศัพท์ทางวิชาการหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะบางทีใช้คำศัพท์ทางวิชาการที่เราฟังแล้วไม่เข้าใจพอเราฟังแล้วไม่เข้าใจเรารู้สึกว่าว่ะ มันมันเจ๋งมันดูเหมือนมีอะไรสักอย่างอะเราก็เลยกลัวแล้วเราก็เลยเชื่อนะครับอย่างวันเนี้ยมีคนหนึ่งเขามาโพสต์นะครับบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระดับ epigenetics นะครับทำให้เกิดเป็นมะเร็งได้คุณฟังแค่นี้คุณรู้สึกว่ายังไงเฮ้ยอะไรวะ epigenetics ชื่อมันดูเจ๋งมันต้องเป็นไปได้แน่เลยมันต้องมีหลักมีฐานไม่งั้นเขาไม่พูดหรอกเปล่าเลยครับไม่เกี่ยวอะไรกันเลยยังไม่มีหลักฐานเลยด้วยซ้ำว่าไอ้ตัววัคซีนโควิดไปยุ่งอะไรกับตัว epigenetics นะครับ นี่แหละเราก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับต่อมลูกหมากโตทำให้หายเป็นปกติได้หรือเปล่าด้วยวิธีธรรมชาติเนี่ยไม่ได้นะครับการใช้ยาอาจจะพอบรรเทาอาการได้บ้างแต่ให้มันหายไปเลยคือต้องผ่าตัดมันทิ้งไปนะครับวิตามินซีช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันจริงหรือเปล่าจริงถ้าเกิดว่าเราขาดวิตามินซีเนี่ยมันจะมีปัญหาทางด้านภูมิคุ้มกันแต่ถ้าเกิดเรามีวิตามินซีเพียงพอแล้วการกินเสริมเข้าไปไม่ได้ทำให้ภูมิต้านทานของเรามันแข็งแรงขึ้นครับ ออกกำลังกายใช้ Machine Legs Extension เล่นเป็นเซต3เซตจบไปได้ปวดขาก็ดีแล้วครับรู้สึกซ่าๆที่กล้ามเนื้อหน้าขาเป็นอยู่ไม่ถึง10นาทีต้องเอามือทุบเบาๆค่อยหายได้แบบนี้เป็นปกติถ้าซ่าๆเนี่ยจะเป็นการที่มันมีการกดทับโดนเส้นประสาทนะต้องระวังดูท่าทางนิดหนึ่งว่าเราไปกดโดนตรงไหนหรือเปล่าศาสตราจารย์ก็มีหลายระดับมาเห็นในยุคนี้แหละก็อาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้มั้งครับนะครับ มีอาการหัวใจเต้นเร็วและง่วงหลังอาหารเช้ามาจากสาเหตุอะไรบ้าง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับอาหารที่คุณกินก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีการกินกาเฟอีนเข้าไปหัวใจก็ต้องเต้นเร็วขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเกิดคุณกินอาหารประเภทที่มีคาร์โบไฮเดรตเยอะๆหรือน้ำตาลเยอะๆเนี่ยก็จะง่วงนอนได้เป็นปกตินะครับ ปัสสาวะเป็นเลือดแต่ไม่เจ็บเป็นโรคอะไรได้บ้าง อันเนี้ยผมบอกเลยนะคุณรีบไปหาหมอตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะว่าปัสสาวะเป็นเลือดที่มันไม่เจ็บสิ่งแรกที่เราต้องสงสัยคือมะเร็งในทางเดินปัสสาวะเลยมะเร็งเลยนะครับไม่มีการรักษาอะไรที่บ้านแล้วก็บอกว่ามันจะไม่เป็นอะไรคือเวลาหมอเรียนเรื่องปัสสาวะเป็นเลือดเนี่ยสิ่งแรกที่หมอจะต้องซักประวัติคือมันเจ็บหรือมันไม่เจ็บ ถ้ามันไม่เจ็บต้องบอกให้ได้ว่ามันไม่ใช่มะเร็งแน่นอนก่อนถึงจะไปหาโรคอื่นดังนั้นกรณีแบบเนี้ยคุณต้องไปหาหมอตอนนี้เลยครับเครื่องตีตกไขมันใช้ได้จริงหรือเปล่าไม่จริงหรอกครับอยู่ต่างจังหวัดนั่งเครื่องปวดหูมากยังไม่หายเลยยาพ่นไว้ในกระเป๋าต้องรีบไปเอายาพ่นออกมาจากกระเป๋าครับกินอาหารคลีนออกกำลังกายฉีดวัคซีน HPV 2-3วันแล้วป่วยเพราะอะไรได้บ้างครับไม่รู้ว่าป่วยเป็นอะไรครับคือถ้าป่วยเป็นหวัดมันก็ติดเชื้อหวัดได้นะครับ ถ้าป่วยเป็นท้องเสียมันก็อาจจะไปกินอะไรมาแล้วท้องเสียนะครับเพราะว่าตัววัคซีน HPV เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ
เพจของหมอท่านนั้นเป็นแหล่งรวบรวมของคนที่สมคบคิดไปแล้วล่าสุดมีตุนอาหารเตรียมเข้ารูหลบภัยกันแล้วก็คือผมก็ไปอ่านนะโอ้โฮแกไปไกลแล้วอะไกลแบบกูไม่กลับแล้วคนเราเวลาที่ฉลาดมากๆเนี่ยนะครับแล้วมันพลิกมองโลกเปลี่ยนทางอะมันจะไปสุดทางเลยไม่หายเลยนะครับมันไม่มีทางแก้ได้เลยนะคนพวกเนี้ยนะครับขอบคุณพี่ทริปนะครับที่สนับสนุนมานะครับเออผมมีข้อสังเกตอย่างหนึ่ง คุณสังเกตไหมว่าเวลาที่เขาว่าเรื่องวัคซีนเนี่ยเขาจะว่าเรื่อง Pfizer รองลงมาก็มีว่าเรื่อง Moderna ตามมาเพราะว่าถือว่าเป็น mRNA แต่ Pfizer นี่โดนว่ามากสุดซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับแต่ที่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งคือไม่มีใครว่า AstraZeneca กับ Johnson& Johnson มากเท่าไรคุณสงสัยไหมทำไมแล้วผมจะอธิบายอะไรบางอย่างให้คุณฟังแล้วเดี๋ยวคุณคิดไปตามผมนะว่าหลังจากคุณฟังผมจบแล้วเนี่ย คุณจะสงสัยวัคซีน AstraZeneca กับ Johnson& Johnson หรือเปล่า ถ้าเกิดคุณสงสัยวัคซีน mRNA นะ คุณฟังแบบนี้วัคซีน mRNA เนี่ยวิธีในการทำงานของมันคือมันส่งชิ้น mRNA ที่มีการตัดต่อเพื่อให้สร้างโปรตีนหนามของไวรัสนะครับดังนั้นเวลาฉีดเข้าไปในร่างกายปุ๊บเนี่ยไอ้ตัว mRNA เนี่ยมันจะเข้าไปในเซลล์นะครับเซลล์เรามี2ส่วนนะครับให้คิดภาพไข่ดาวนะครับไข่ดาวที่เรากินนี่แหละไอ้ไข่แดงเนี่ยที่สีเหลืองเนี่ยเป็นนิวเคลียสซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการของเซลล์ไอ้ส่วนไข่ขาวเนี่ย คือบริเวณรอบๆที่เราเรียกว่าไซโตพลาซึมนะครับซึ่งก็เหมือนเป็นส่วนข้างนอกศูนย์บัญชาการนะครับ mRNA เนี่ยมันจะเข้าไปส่วนนอกของศูนย์บัญชาการก็คือตรงไข่ขาวนั่นแหละแล้วพอมันอยู่ตรงนั้นปุ๊บร่างกายก็จะมีเครื่องจักรในการเอา mRNA เนี่ยมาอ่านแล้วก็สร้างเป็นโปรตีนหนามแล้วปล่อยออกไปข้างนอกเพื่อให้ระบบภูมิต้านทานเห็นนี่คือกลไกการทำงานของ mRNA วัคซีนแต่คุณรู้ไหมครับว่า AstraZeneca กับ Johnson& Johnson ซึ่งเป็น Viral Vector Vaccine มันทำงานยังไง เออ Viral Vector Vaccine หรือ AstraZeneca mRNA เนี่ยมันเป็น DNA ที่เป็นของไวรัสไวรัสเข้ามาติดเซลล์ตัวนี้มันจะปล่อย DNA ของมันเข้าไปสู่ไข่แดงหรือศูนย์บัญชาการเลยครับตรงกลางเลยไม่ใช่อยู่แค่ตรงรอบนอกหรือบริเวณไข่ขาวนะมันเข้าสู่ไข่แดงตรงกลางเลยแล้วหลังจากนั้นไอ้ DNA ของมันเนี่ยจะถูกอ่านแล้วสร้าง mRNA อีกรอบหนึ่งในศูนย์บัญชาการตรงไข่แดงแล้วปล่อย mRNA ออกมาข้างนอกตรงไข่ขาวแล้วถึงจะมีการอ่าน mRNA ตัวนั้นสร้างเป็นโปรตีนหนามออกไปเป็นไงล่ะแปลว่า AstraZeneca มันมีการเข้าไปยุ่งกับนิวเคลียสแล้วมันมีการสร้าง mRNA ออกมาด้วย ดังนั้นถ้าเกิดคุณกังวลเรื่อง mRNA คุณควรจะต้องกังวลเรื่องของ AstraZeneca ด้วยสิครับให้มันแฟร์ๆกันถูกไหมถ้าคุณกังวลเรื่อง mRNA ก็นี่ไง mRNA AstraZeneca ก็สร้าง mRNA ถ้าฉีดวัคซีน Pfizer Moderna มันไม่เข้าไปสู่ไข่แดงหรือศูนย์บัญชาการแต่คุณฉีด AstraZeneca มันต้องเข้าไปสู่ศูนย์บัญชาการมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลง DNA ไหม คือถ้าถามว่าโอกาสในการเปลี่ยนแปลง DNA ผมว่าอะไรที่เข้าไปยุ่งกับศูนย์บัญชาการซึ่งเป็นไข่แดงที่เป็นที่เก็บของ DNA น่าจะมีโอกาสมากกว่าอะไรก็ตามที่มันไม่เข้าไปยุ่งตรงนั้นน่ะครับแต่เอาจริงๆนี่ผมพูดเปรียบเปรยนะแต่ว่ามันมีการศึกษาแล้วว่า AstraZeneca กับ Johnson& Johnson ไม่ได้ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของ DNA แต่อย่างใดแต่นี่ผมแค่ตั้งข้อสังเกตถ้าเกิดคุณเป็นพวกที่แบบว่าบอกว่า mRNA วัคซีนมันทำให้เกิดอันนั้นอันนี้อ้าวแล้วทำไมคุณไม่ไปโทษ AstraZeneca บ้างอะในฐานะที่การทำงานมันเป็นแบบเนี้ยมันเหมือนมีขั้นตอนที่พิเศษเพิ่มขึ้นกว่าวัคซีน mRNA อีกขั้นหนึ่งอะมากขึ้นกว่านั้นอีกขั้นหนึ่งอะใช่ไหม แต่ผมคิดว่าคนที่เขาไม่รู้อะไรพวกเนี้ยน่ะเขาไม่มาอธิบายระดับอาจารย์แพทย์ที่เขาอย่างส Whitecloth หรือว่าหมอที่เขาชอบเอาไปอ้างในนั้นเนี่ยเขาไม่มีใครมานั่งอธิบายหรอกว่า AstraZeneca มันทำงานยังไงข้ามไป mRNA เลยเพราะว่ามันฟังดูแล้วเฮ้ยมันถูกกว่าแต่ตรงนี้ถ้าเอามาอธิบายเดี๋ยวคนมันจะเริ่มสงสัยว่าเฮ้ยว่ะทำไมเราไม่ไปสงสัย AstraZeneca บ้างล่ะเฮ้ยทำไมยังไงทำไมมันเงียบๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน แล้ว Johnson& Johnson ของอเมริกาก็วิธีการทำงานอย่างเดียวกับ AstraZeneca ครับมันใช้ Viral Vector Vaccine เข้าไปในศูนย์บัญชาการซึ่งคือไข่แดง
ตีความ DNA ออกมาเป็น mRNA ปล่อยออกมาสู่ไข่ขาวข้างนอกสร้างโปรตีนหนามออกมาวิธีเดียวกันเลย ถ้าเราจะกลัว mRNA เราต้องกลัว Viral Vector Vaccine ด้วยเช่นกันนะครับก็ต้องดูนะแต่ผมก็ไม่รู้คำตอบเหมือนกันนะว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาไม่กลัวเรื่องของวัคซีน2ตัวนี้ในฐานะที่เขาเป็นคนที่กลัววัคซีน mRNA ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เป็นหน้าที่ของแต่ละคนต้องไปคิดเอาเองนะครับว่าทำไม PM 2.5อันตรายมากมีส่วนทำให้เกิดความเสี่ยงหลอดเลือดแข็งตัวโรคหลอดเลือดสมองในคนไข้สูงอายุเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมครับจริงมากเลยครับผมเคยทำคลิปเรื่อง PM 2.5ไปแล้วเมื่อตั้งแต่ปีก่อนโน้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาแปะให้ทุกคนดูในเอ่อในคอมมิวนิตีอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันเรื่องสำคัญแล้วเรื่องเนี้ยไม่เห็นมีคนสนใจผมตอนนั้นเลยนะโพสต์ไว้ตั้งนานแล้วว่ามันทำให้เกิดปัญหาต่อเรื่องสมองหลอดเลือดหัวใจไตปอดทุกอย่างภูมิต้านทานหมดทุกอย่างเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีใครไปสนใจไอ้เรื่องพวกนี้มากนะครับคือผมก็เหมือนทุกคนตอนเนี้ยนะที่อยากจะให้คนมาสนใจในเรื่องของ PM 2.5มากๆแต่เราก็ไม่เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่อย่างใดเชียงใหม่ก็ยังคงมีปัญหาเรื่องของ PM 2.5มากอยู่นะครับแล้วพอมันผ่านช่วงนี้ไป PM 2.5น้อยลงคนก็เลิกสนใจคนก็จะมาบ่นกันช่วงที่มันมีเรื่องเยอะๆนี่แหละพอมันเงียบไปปุ๊บอากาศใสใหม่ก็เลิกพูดกันเดี๋ยวพอมันปลายปีช่วงช่วงปลายปีต่อต้นปีมันก็มาใหม่พอมาใหม่เสร็จปุ๊บเราก็มาบ่นกันใหม่บ่นกันใหม่เสร็จมันหายไปเราก็เงียบกันไปแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมาหลายปีแล้วอะผมยังไม่เห็นมีอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมเลยนะครับการเผาถางหญ้าต่างๆก็ยังมีอยู่เหมือนปกติและที่สำคัญผมไม่รู้ว่าหลายคนได้ดูข่าวหรือเปล่าที่มีคุณลุงคนหนึ่งเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเผาหญ้าเนี่ยแล้วตายเพราะว่าสูดดมไอ้ควันที่เขาเผาเนี่ยจนตายนะครับคือมันอันตรายอะการเผาแล้วมันไม่ใช่อันตรายต่อตัวเองมันอันตรายต่อคนอื่นทั้งโลกด้วยนะครับก็ต้องอยากจะให้มันมีอะไรที่มันแบบเป็นชิ้นเป็นอันในการแก้ไขอะนะครับ แล้วก็การที่แบบเอารถพ่นน้ำไปพ่นตามที่ต่างๆเปลืองน้ำโดยสิ้นเชิงนะครับฝุ่นมันไม่หายไปไหนหรอกเพราะฝุ่นมันอยู่ไหนอะคุณพ่นน้ำคุณพ่นได้สูงแค่ไหนเอางี้ดีกว่าพ่นให้สูงได้แบบตึก100ชั้นเปล่าก็เปล่าแล้วฝุ่น PM 2.5มันลอยได้แค่ไหนล่ะมันลอยได้โอ้โฮโน่นตึก10ชั้น100ชั้นมันก็ยังลอยอยู่บนนั้นน่ะคุณพ่นก็พ่นได้บริเวณแคบๆเดี๋ยวมันก็ตกลงมาใหม่ นะครับถ้าคุณจะให้ทั้งอันมันหายไปคุณไปทำฝนเทียมครับนะจะได้ประโยชน์มากกว่าเพราะว่าหลังฝนมันเป็นเมฆที่อยู่ข้างบนสุดใช่ไหมฝุ่นลอยมายังไงมันก็ไม่ถึงเมฆแน่นอนแล้วเมฆมันฝนตกมาปุ๊บไอ้ฝุ่นพวกนี้ก็โดนชะล้างลงไปคุณทำอย่างนั้นอาจจะได้ผลเสียมากกว่าดีกว่าการไปนั่งเอาน้ำพ่นตามที่นั่นที่นี่ซึ่งแบบมันไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับถ้าเราเอาโลหะเป็นพิษต่อร่างกายและสามารถดูดแม่เหล็กดูดได้เราไปใช้จัดกระดูกสันหลังโดยเอาหุ้มหรือยึดติดซี่โครงจะได้ไหมครับอันนี้ไม่ได้ครับมันไม่ได้ด้วยหลายๆประการเลยแหละครับ แล้วก็โลหะมันจะไม่อยู่กับที่ด้วยนะครับเจ็บท้องด้านขวาบ่อยเป็นโรคอะไรได้บ้างอันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าคุณไปตรวจแล้วเจออะไรอะครับบริเวณชั้นกล้ามเนื้อด้านในคือถ้าด้านขวาเนี่ยก็จะมีลำไส้ใหญ่มีตับมีกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็มีท่อนำปัสสาวะแล้วก็ไตที่อยู่ด้านหลังดังนั้นมันจะเป็นตรงไหนก็ได้เลยของอวัยวะเหล่านี้นะครับถ้าเกิดคุณกดแล้วมันเจ็บเรื่อยๆก็ต้องไปดูเรื่องของอวัยวะเหล่านี้นะครับ อีกอย่างเวลาที่เจ็บขึ้นมาเนี่ยต้องบรรยายอาการเจ็บให้ชัดเจนเช่นถ้ามันมาเป็นพักๆรู้สึกบีบๆอันนี้อาจจะต้องสงสัยว่ามันเป็นเกี่ยวข้องกับลำไส้ไหมถ้าเรายิ่งมีอาการท้องผูกอึไม่ออกนะครับเวลาปวดมากๆแล้วการขับถ่ายมันเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าเวลาเราขับถ่ายแล้วการปวดมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างงี้ก็ต้องไปดูเรื่องลำไส้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันปวดแล้วมันโอ้โฮร้าวลงขาหนีบเลยทุกครั้งแล้วปวดจี๊ดรุนแรงมากนะครับ ปัสสาวะก็ขัดอันนี้ก็ต้องไปสงสัยว่ามันมีนิ่วในท่อนำปัสสาวะหรือเปล่านะครับถ้าบางทีเรากินอาหารมันๆเข้าไปแล้วโอ้โฮจุกอืดเจ็บท้องเลยกดแล้วก็เจ็บเข้าไปใหญ่อันนี้ต้องไปสงสัยว่ามันมีนิ่วในถุงน้ำดีหรือยังนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ก็แน่นอนว่ามันมีอาการเจ็บที่มันมากกว่านั้นหลายๆอย่างเช่นคุณอาจจะบิดตัวแล้วมันเจ็บทุกทีเลยก็ต้องไประวังเรื่องของกล้ามเนื้อยิ่งถ้าเกิดมีประวัติว่าเราไปออกกำลังกายเรายกเวตเราเล่นกีฬาเราแบกของหนักอาก็ต้องสงสัยว่าเป็นกล้ามเนื้อมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ อืม
เรื่องการทำวิจัย IF ความเสี่ยงไปหลอดเลือดหัวใจ91ทำออกมาจนตีตกไปแล้วก็ประมาณนั้นนะครับคืองานวิจัยตัวนั้นน่ะผมเคยเอามาอ่านให้ฟังนะแต่ว่ามันมีเฉพาะบทคัดย่อเพราะว่างานวิจัยตัวจริงของมันเนี่ยเขายังไม่ได้ตีพิมพ์ดังนั้นเนี่ยพอมันยังไม่ได้ตีพิมพ์เนี่ยจะสรุปแบบนั้นให้มันชัดเจนน่ะไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่เห็นข้อมูลทั้งหมดนะถ้าไม่เห็นข้อมูลทั้งหมดเราอ่านแต่บทคัดย่อมันก็อาจจะเชื่ออะไรมากไม่ได้นะครับดังนั้นตรงนี้ก็ต้องไปดูนิดหนึ่งว่าเอ๊ะมันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้สรุปได้แบบนั้นบ้างหรือเปล่านะครับอืม แต่ตอนนั้นน่ะประหลาดอย่างหนึ่งพอมีงานวิจัยนี้นะคนรีบโยงไปทางด้านการเมืองทันทีเลยอ๋องานวิจัยอ่าจีนสอดไส้อเมริกาจีนต่อต้านอเมริกาเป็นงานวิจัยของคนจีนหรือเปล่าคือแบบคือผมมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเราไม่ได้ดูกันที่ว่าใครทำงานวิจัยเราดูกันที่ผลของงานวิจัยต่างหากล่ะนะถ้าผลของงานวิจัยมันเป็นยังไงแล้วก็วิธีในการทำเขาทำได้ดีไม่ว่าใครจะเป็นคนทำมันก็น่าเชื่อถือ นะครับแต่ถ้ามันออกมาไม่ดีต่อให้เป็นระดับศาสตราจารย์อื้อฮือได้รางวัลอะไรเยอะแยะไปหมดมันก็เชื่อถือไม่ได้นะครับมันต้องมาดูนะครับว่าเฮ้ยมันยังไงกันแน่นะครับ Paracetamol ได้มาจากน้ำมันถ่านหินหรือน้ำมันดิบไม่จริงครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าไปฟังมาจากไหนอีกนะครับเวลาเราไปฟังอะไรมันแปลกๆเนี่ยคิดไว้ก่อนเลยครับไม่จริง99%เก้าเปอร์เซ็นต์เรามักจะถูกนะครับอินเดียป่วยตอนนั้นเป็นเยอะนะครับก็น่ากลัวมากใช่ Warm Scouting ได้ผลเหมือน Cool Scouting หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ Cool Scouting ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่ามันได้ผล แต่มันก็อาจจะมีคนที่ได้ผลตรงกันข้ามคือแทนที่ไขมันมันจะหายไขมันมันพอกพูนในบริเวณนั้นนะครับ ถ้าจำได้ก็ดี แต่ถ้าจำไม่ได้ก็ลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับทักทายป้าวสุการที่นิวยอร์กด้วยนะครับป้าทำงานอะไรที่นั่นหรือเปล่าอืม นักศึกษาที่เรียนกับผมต้องสอนหรือปูพื้นเรื่องการอ่านวิจัยให้เขาอีกครั้งหรือเปล่าไม่ได้สอนครับคนที่มาเรียนกับผมเนี่ยเขาจะอยากจะรู้เรื่องของการปลูกถ่ายปอดแล้วก็ภูมิคุ้มกันผมก็จะสอนเขาเรื่องนั้นเป็นหลักนะครับไม่ได้สอนเรื่องงานวิจัยงานวิจัยเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องไปอ่านเอาเองนะครับไข้หวัดระบาดในวัวที่อเมริกาอันนี้ผมยังไม่ได้ติดตามข่าวนะแต่ยังไม่ได้เห็นในข่าวเท่าไรถ้ามันเป็นก็อาจจะไม่ใช่ข่าวดังเท่าไรนะครับเดี๋ยวคงต้องไปดูอีกรอบหนึ่งอากาศร้อนอยากน้ำตาลมากกินเยอะไปมีวิธีลดหรือเปล่า คือพยายามไปกินอะไรที่มันไม่หวานมากนะครับแต่ให้มีคาร์โบไฮเดรตบ้างคือถ้าเกิดคุณกินน้ำตาลที่มันสูงเนี่ยมันก็จะเกิด Sugar Spike คือน้ำตาลจะสูงขึ้นปี๊ดเลยในเลือดแล้วตอนที่มันตกเนี่ยก็จะโหยมากเลยนะครับจะโหยจะรู้สึกหน้ามืดจะเพลียแต่ถ้าเกิดคุณกินอะไรที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มันค่อยๆดูดซึมนะครับน้ำตาลของคุณจะค่อยๆขึ้นแล้วก็จะคงที่แบบเนี้ยการที่มันขึ้นแล้วคงที่แบบนี้มันจะทำให้คุณไม่ค่อยมีความอยากน้ำตาล แล้วก็เวลาที่น้ำตาลตกมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับมันจะค่อยๆลงแบบนี้มันไม่ใช่ขึ้นแล้วลงทันทีเหมือนการกินของหวานนะครับดังนั้นกรณีแบบนี้ผมจะแนะนำว่าเราอาจจะต้องมีกินคาร์โบไฮเดรตกลุ่มที่มันย่อยยากๆคุณกินข้าวเข้าไปอย่างเงี้ยใช้ได้หน่อยนะครับกินข้าวเข้าไปก็จะช่วยได้นะแล้วก็พวกโปรตีนก็จะมีส่วนช่วยได้นะครับแหล่งอ้างอิง IF คือพระพุทธเจ้าบัญญัติให้สาวกฉันมื้อเดียวศาสนาอิสลามรับประทานมื้อเดียวช่วงถือศีลอดอันเนี้ยคือใช้เป็นแหล่งอ้างอิงไม่ได้ครับนะ เพราะว่าถ้าคุณถือว่าเป็นแหล่งอ้างอิงเนี่ยคุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะเรื่อง IF เนี่ยตอนนั้นก็มี drama มาคอมเมนต์เยอะแยะไปหมดว่าเฮ้ยนี่ถ้าพระฉันมื้อเดียวแล้วเกิดเป็น90เกิดเป็นโรคหัวใจ91%งี้ไม่ตายกันไปหมดแล้วเหรอคุณต้องเข้าใจอย่างงี้ครับว่าปัจจัยที่ทำให้คุณมีความแข็งแรงมีสุขภาพดีมันไม่ใช่แค่เรื่องการกินอาหารอย่างเดียวไม่ใช่แค่การอดอาหารไม่ใช่แค่การทำ IF ครับมันขึ้นอยู่กับอาหารที่คุณกินเข้าไปมันคืออะไรด้วยขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตคุณออกกำลังกายไหมคุณมีความเครียดหรือเปล่า คุณมีโรคทางพันธุกรรมอะไรซ่อนอยู่ในร่างกายไหมมันไม่ใช่มีแค่นั้นนะครับงั้นคุณลองคิดดู ถ้าเกิดคุณบอกว่า IF คือทุกอย่างของสุขภาพนะ คุณไปดูสถิติพระสงฆ์ป่วยของประเทศไทยครับ แล้วคุณจะเจออะไรหลายอย่างมากเลยข้อแรก พระสงฆ์ก็ไม่ได้ตายช้ากว่าคนทั่วไป ข้อที่2โรค NCD ทั้งหลายแหละความดันเบาหวานไขมันโรคเกาต์โรคอะไรพวกเนี้ยพระสงฆ์ก็เป็นเหมือนกับคนทั่วไปโรคอ้วนก็เป็นนะครับโรคมะเร็งก็เป็น
เออไม่ได้ต่างจากคนทั่วไปเลยถ้าอย่างงั้นถ้าบอกว่าอ้าวก็นี่ไงพระสงฆ์ทำ IF แล้วทำไมพระสงฆ์เป็นอย่างนั้นน่ะเหตุผลก็เพราะว่า IF ไม่ใช่ทุกอย่างของสุขภาพครับพระสงฆ์เหล่านั้นแน่นอนว่าอาจจะมีความเสี่ยงทางด้านพันธุกรรมอยู่แล้วประกอบกับของที่ฉันเข้าไปคือเป็นของที่ญาติโยมถวายมาซึ่งก็ไม่มีการเลือกว่ามันเป็นของที่หวานไม่หวานดีต่อคนเป็นโรคหรือไม่ดีต่อคนเป็นโรคพระท่านก็ต้องฉันเข้าไปดังนั้นจึงมีปัญหาต่อระบบร่างกายเพิ่มขึ้น พระเหล่านี้ได้ออกกำลังกายหรือเปล่าก็อาจจะไม่ได้ออกนะครับจริงๆพระออกกำลังกายได้นะแต่จะให้มาวิ่งเหมือนกับคนทั่วไปมายกเวตมาวิดพื้นไม่ได้ถ้าท่านจะทำท่านก็ต้องทำในที่ลับเช่นในกุฏิหรือในบริเวณวัดที่ไม่มีคนอื่นมาดูนะครับสามารถทำได้แต่ว่าออกมาทำอะไรเยอะแยะอย่างงั้นมันก็ไม่ได้ก็เลยยิ่งทำให้ลำบากเข้าไปใหญ่นะครับความเครียดพระมีไหมมีนะครับถ้าพระรูปไหนที่ยังไม่สามารถปลงแล้วก็เข้าใจทุกๆอย่างได้ตามพระพุทธศาสนาความเครียดก็ยังต้องมีอยู่เป็นธรรมดานะครับ ดังนั้นไอ้ของพวกนี้ต่างหากแหละครับที่จะเป็นตัวบอกว่าคุณจะมีโรคไม่มีโรคไม่ใช่แค่เรื่อง IF อย่างเดียวเพราะคุณลองดูถ้าเป็นระดับพระพุทธเจ้าท่านเป็นยังไงร่างกายจิตนี่ต้องสุดยอดแน่นอน IF เนี่ยท่านก็ทำแน่นอนการที่มีจิตสุดยอดและทุกอย่างดีร่างกายแข็งแรงมันก็เลยทำให้ท่านเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าสุดท้ายพระพุทธเจ้าเนี่ยมรณภาพด้วยอะไรพระพุทธเจ้าท่านมีถ่ายอุจจาระออกมาเป็นเลือดแล้วมีการปวดท้องมากๆนะคุณจำได้หรือเปล่า ใช่ไหมถ้าใครที่จำประวัติพระพุทธเจ้าได้เนี่ยลองไปอ่านดูดีๆนะครับถ้าให้ผมสันนิษฐานมั่วๆขึ้นมานะการที่มีการปวดท้องเรื้อรังแล้วมีถ่ายอุจจาระออกมาเป็นเลือดเยอะๆเนี่ยมันมีได้ไม่กี่อย่างหรอกครับอย่างแรกก็คือเป็นโรค diverticulitis นะครับหรือกระเปาะลำไส้เนี่ยมันอักเสบพอมันอักเสบมันจะปวดมากโดยเฉพาะปวดท้องล่างซ้ายแล้วถ้ามันอาการอักเสบเนี่ยมันเข้าไปสู่เส้นเลือดก็จะทำให้อุจจาระออกมาเป็นเลือดเยอะมากมายเลยนะครับพวกนี้ก็เป็นได้นะครับหรือมะเร็งในกระเพาะในลำไส้พวกนี้ก็สามารถทำให้เป็นเช่นนั้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามเรื่องของสังขารไม่ว่าใครก็ไม่สามารถหลีกหนีความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายไปได้นะครับ แต่ถ้าเราเชื่อในปาฏิหาริย์ต่างๆ ตอนนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็เท่าที่ผมไปอ่านมานะท่านก็ตรัสว่าเอ่อตัวท่านเองอะไม่ได้ต้องการที่จะแก้ไขสภาพร่างกายทั้งๆที่มันก็แก้ไขได้เพราะว่าท่านต้องการให้มันเป็นไปตามธรรมชาติต่างๆมากมายแล้วก็ท่านก็ได้เผยแพร่พระธรรมคำสอนไว้อย่างดีแล้วแต่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไรนั้นไม่มีใครที่จะรู้ได้หรอกครับเพราะว่าของทุกอย่างที่รู้มาในตอนเนี้ยเราก็ไปฟังมาจากคำบันทึกของคนอื่นอีกทีหนึ่งเราไม่ได้อยู่ในสมัยพระพุทธกาลเราไม่ได้อยู่รอบพระพุทธเจ้าตอนนั้นดังนั้นเราฟังอะไรไว้เราก็ต้องคิดว่ามันมีโอกาสที่จะไม่เป็นเช่นนั้นเสมอเพราะนี่เราไปฟังคนอื่นต่อมาอีกรอบหนึ่งแล้วแน่นอนคนที่เขียนบันทึกนี้ไม่ได้มีคนเดียวครับแต่ละคนก็เขียนในเวอร์ชันของตัวเองและอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันไม่เหมือนกันอีกต่างหากมันก็เลยมีหลากหลายนิกายของพระพุทธศาสนาออกมาเต็มไปหมดเลยถูกไหมครับ ทั้งที่สมัยก่อนมันควรจะมีแค่นิกายเดียวนิกายของพระพุทธเจ้ามันจะแตกเป็นหลายนิกายไปเพื่ออะไรการแตกหลายนิกายมันเพราะว่าเราตีความมันเองในแบบที่เราต้องการจะตีความมันนั่นแหละครับถูกไหมพอมันเป็นแบบนี้ก็จะมีความแตกต่างในรายละเอียดนะครับเยอะแยะไปหมดนะดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเชี่ยวชาญของผมไม่ได้เชี่ยวชาญพระพุทธศาสนาดังนั้นเราก็ไม่สามารถไปวิเคราะห์อะไรได้มากไปกว่านี้นะครับโรคกระเพาะทำให้ท้องใหญ่ได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ FMD กับ IF แตกต่างกันอย่างไรบ้าง แตกต่างกันที่ FMD ยังกินได้ IF เนี่ยจะกินไม่ได้ในช่วงนั้นครับ งานวิจัยมโน NASA เยอะไม่เยอะนะครับ งานวิจัยชิ้นไหนบ้างที่ NASA มโนขึ้นมาคุณลองเอามาให้ดูนิดหนึ่งนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันคืองานวิจัยอะไรนะครับผมไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะเท่าที่ผมอ่านดูก็ดูปกติดี ตะคริวกินพุงกล้ามเนื้อแข็งเป็นก้อนมีโอกาสเป็นโรคร้ายแรงได้ไหมครับไม่มีโอกาสเป็นโรคร้ายแรงครับก็เป็นจากการใช้กล้ามเนื้อตรงหน้าท้องเนี่ยมากเกินไปอยู่แล้วนะครับกล้ามเนื้ออะไรก็แล้วแต่ที่มันใช้มากจนเกินไปมันก็เป็นตะคริวได้ทุกกล้ามเนื้อนะครับดังนั้นในกรณีนี้เราอาจจะมีการเกร็งมากเกินไปสาเหตุอาจจะมีหลากหลายสาเหตุเช่นร่างกายมันไม่บาลันซ์กันเลยต้องใช้กล้ามเนื้อตรงพุงเนี่ยเกร็งมากกว่าปกติก็ได้ใช่ถามเรื่องอื่นได้แต่อย่าพิมพ์ซ้ำๆนะครับอย่าถามซ้ำหลายรอบนะครับเพราะว่าขี้เกียจอ่านอย่างเช่นคุณ Fox Trust เนี่ยถามเรื่องParacetamol มากี่รอบแล้วเนี่ยหลายรอบดังนั้นเนี่ย
คุณอย่าถามซ้ำแบบนี้นะมันไปกินที่คนอื่นเขานะครับเพื่อนเป็นหอบหืดหมอยังไม่ออกใบรับรองแพทย์ให้เลยก็นั่นแหละครับต้องไปยื่นเกณฑ์ทหารต้องเสียเงินถึงจะออกได้ก็แล้วแต่นะครับ ปวดหลังแค่ไหนต้องตรวจ MRI ปวดหลังที่หมอแนะนำว่าตรวจครับโดยทั่วไปถ้าเป็นผมนะผมก็จะตรวจถ้าเรามีความผิดปกติทางระบบประสาทเนี่ยผมจะตรวจเสมอ MRI แต่ถ้าไม่มีผมจะไม่ตรวจต่อให้คุณปวดแค่ไหนผมก็ไม่ตรวจอยู่ดีนะครับมันตรวจไปแล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาติ่งเนื้อที่ถุงน้ำดีขนาด6มิลหาข้อมูลมา1เซนให้ตัดถุงน้ำดีทิ้งมีวิธีอื่นไหมครับไม่มีครับ อันเนี้ยจะต้องตรวจซ้ำนะทุก6เดือนหรือทุกปีหนึ่งให้แน่ใจว่าไอ้ติ่งเนื้อเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นถ้ามันใหญ่ขึ้นนี้ต้องตัดออกแน่นอนแต่ถ้ามันเล็กลงเท่าเดิมเนี่ยก็รอดูไปทุก6เดือนได้นะครับจริงหรือเปล่าที่ทางมหาลัยไม่กล้าดำเนินการกับศาสตราจารย์ไวท์คลอฟเพราะแกมีแบ็กเยอะไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์เครือผู้จัดการไทยรัฐหรืออย่างอื่นอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็ต้องไปถามทางมหาวิทยาลัยเหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะเหตุผลใดจึงไม่เกิดการดำเนินการขึ้นนะครับอืม แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าเหตุผลที่เอามาใช้คือการที่ศาสตราจารย์ท่านเนี้ยเขาเอาข้อมูลมาพูดเนี่ยถือเป็น academic discussion ไม่น่าถือเป็น academic discussion นะครับเพราะว่าข้อมูลที่เอามามันไม่ถูกต้องสักอันมันไม่ถูกต้องที่ขนาดแบบไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่เก่งมากๆถึงจะเข้าใจว่ามันไม่ถูกต้องแค่นิสิตนักศึกษาแพทย์ธรรมดาอ่านก็เข้าใจว่ามันไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับดังนั้นอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้เหตุผลอะไรคงไม่ใช่เหตุผลเนี้ยอะครับต้องเป็นเหตุผลอื่นเพราะถ้าเหตุผลนี้แล้วมหาวิทยาลัยใช้เหตุผลนี้นะคงเสียชื่อแบบน่าดูเลยอะนะครับ ท้องผูกทานมะขามแขกนานๆครั้งไม่ได้ส่งผลเสียครับเคยได้ยินเกี่ยวกับการสร้างตับเทียม Ectopic liver เคยได้ยินครับมันมีอวัยวะเทียมที่สร้างขึ้นมาเต็มไปหมดทั้งตับเทียมไตเทียมปอดเทียมทุกอย่างเทียมแต่ว่ามันยังไม่สามารถทำให้เกิดอ่าเป็นจริงได้นะครับหัวใจเทียมก็มีนะสร้างเป็นเซลล์หัวใจที่มันเต้นได้แล้วเป็นเซลล์ต่างๆเนี่ยเต้นเปลี่ยนแปลงสเต็มเซลล์ให้กลายไปเป็นเซลล์หัวใจมันทำได้แล้วครับทำได้ตั้งแต่สมัยผมเรียนแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่สามารถสร้างให้มันกลายเป็นหัวใจทั้งก้อนได้แล้วก็เต้นให้มันดีเหมือนปกติได้นะครับหายใจเข้าออกปกติอยู่ๆก็หายใจเข้าเฮือกใหญ่เป็น1ครั้งต่อวันอันนี้ไม่เป็นอะไรเลยครับธรรมดานะครับกินยาจิตเวชแล้วง่วงมีวิธีแก้หรือเปล่าอันนี้จะต้องไปบอกหมอให้ปรับยาก่อนนะครับสายตาสั้นมาตั้งแต่เด็กเรื่อยๆตอนนี้18แล้วจะหยุดสั้นช่วงไหนครับมันน่าจะสั้นไปได้เรื่อยๆนะครับขึ้นอยู่กับการใช้สายตาหรือเปล่านะครับพวกนี้ถ้าสั้นมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันมักจะเป็นกรรมพันธุ์แล้วก็เป็นที่กระบอกตาของเราเนี่ยมันยาวกว่าปกตินะครับ เออถ้ามันเป็นที่ตัวกระบอกตาของเรามันยาวมันแก้อะไรไม่ได้นะอืมดังนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการพักผ่อนสายตานะคือเรามองอะไรสักพักหนึ่งผ่านไป20นาทีเนี่ยต้องหันไปมองอย่างอื่นที่มันไกลๆสักประมาณ20วินาทีให้มันได้พักผ่อนหรือคุณจะหลับตาหรืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะได้ช่วยเหลือสายตาเราไม่ให้เพ่งมากเพราะยิ่งเพ่งมากก็ยิ่งสั้นนะครับเวลาอ่านหนังสืออะไรก็ต้องมีความสว่างมากเพียงพอถ้ามันมืดเราต้องเพ่งอย่างเงี้ยก็ยิ่งไม่ดีนะครับ ทำไมหมอบางคนยังเชื่อเรื่อง LDL สูงไม่เป็นไรถ้าไตรกลีเซอไรด์หาร HDL ปกติเพราะว่าหมอเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่ได้ติดตามงานวิจัยที่ชัดเจนนะครับเขาติดตามมาแค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็จบนะครับอืมดังนั้นเนี่ยก็ของพวกเนี้ยมันเป็นอย่างงี้แหละในวงการทางการแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่ใน Influencer เนี่ยนะครับเวลาเขาติดตามแล้วเจอเรื่องไหนที่มันเป็นเรื่องhot hit topic ดังขึ้นมาสักทีหนึ่งอะเขาจะรีบออกมาเลยว่าโอ้รีบเอาเรื่องนี้มาพูด ถ้าในสายธุรกิจก็รีบเอาเนี่ยออกมาทำเป็นธุรกิจเอามาขายให้เรากินให้ขายให้เราใช้สักอย่างหนึ่งนะครับแต่ผ่านจากนั้นไปเนี่ยพอมีงานวิจัยออกมาเยอะๆจนกระทั่งเรารู้แล้วว่ามันเป็นอะไรนะครับคนที่เขาทำขายไปแล้วหรือคนที่เขาพูดไปแล้วเนี่ยมันมี2ปัญหาปัญหาแรกคือก็ตัวเองดังแล้วอะจะมากลับคำพูดไม่ได้มันรู้สึกเสียหน้านะครับอันที่2ขี้เกียจไปอ่านตามไม่รู้อะรู้แต่ว่าข้อมูลตรงเนี้ยมันสุดยอดแล้วไม่ต้องไปตามแล้วล่ะอันนี้คือมันสุดยอดเพราะว่ามันแตกต่างจากสมัยก่อนที่เขาเรียนโดยสิ้นเชิงเลยแปลว่าสุดยอดมีหลักฐานชัดเจนโอเคเชื่อเลยมันก็เลยออกมาเป็นแบบเนี้ยครับนะครับดังนั้นเวลาที่เราจะเข้าใจเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องมีการเรียนรู้แล้วก็เข้าใจให้มันมากๆนะครับ
อย่างเรื่องของ LDL เนี่ยผมเคยเล่าไปหลายทีแล้วนะครับต้องเข้าใจหมดนะแคดเมียมถ้าอยู่ใกล้ถึงส่งผลเสียมากกว่าคนที่อยู่ไกลเป็นกิโลเมตรหรือเปล่าคือแคดเมียมที่เขาเจอตรงนั้นมันเป็นกากอะผมคิดว่ามันน่าจะรวมกับอะไรสักอย่างไปทำให้โอกาสในการเป็นพิษของมันต่ำนะแต่ว่าก็บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันเป็นกากแบบ100%เต็มหรือเปล่านะครับเพราะรู้แน่ๆว่าถ้ามันกลายมาเป็นฝุ่นไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็อันตรายทั้งนั้นอะนะครับอย่าง PM 2.5อันตรายไหมอันตรายและหินพวกเนี้ยต่อให้มันรวมกันเป็นหินเป็นสารประกอบอย่างอื่นมันกลายเป็นฝุ่นได้ไหม ได้ทำไมมันถึงได้ล่ะแค่เอาหินโยนลงพื้นกระทบกระแทกฝุ่นมันก็ขึ้นมาแล้วครับแล้วถ้าไอ้หินนี่แตกก็อาจจะมีฝุ่นแคดเมียมลอยไปลอยมาก็ได้นี่ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะอาจจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ได้อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะครับสำหรับผมคิดว่าคนที่ไปอยู่ใกล้มันนี่แหละที่น่าจะมีปัญหาได้นะครับแพทย์บอกว่าฉีดวัคซีนไข้หวัด3สายพันธุ์ดีกว่า4สายพันธุ์มีความคิดเห็นว่าอย่างไรผมคิดว่า4สายพันธุ์ดีกว่านะครับแต่มันจะมีแบบเข้มข้นกับแบบธรรมดาในแบบเข้มข้นคือคนที่65ปีขึ้นไปเนี่ยให้ฉีดแบบเข้มข้นกับคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องเนี่ยให้ฉีดแบบเข้มข้นนะครับถึงจะได้ผลนะครับนักศึกษาแพทย์ที่ถูกอบรมโดยศาสตราจารย์แพทย์ไวท์คลอธเขาจะกลายเป็นแบบแพทย์แบบเดียวกับศาสตราจารย์นั้นหรือเปล่าผมต้องบอกอย่างงี้ก่อนว่าในทางเรื่องที่แกเชี่ยวชาญเนี่ยแกก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะแกเป็นคนที่วิเคราะห์เรื่องของแกได้ดีนะครับแต่การวิเคราะห์เรื่องได้ดีการสอนที่ดีการเป็นคนโดยรวมที่ดีซึ่งจริงๆแกเป็นคนดีนะผมไม่ได้บอกว่าแกเป็นคนร้ายคนเลวเลยนะศาสตราจารย์ไวท์คลอธเนี่ยแกเป็นคนดีเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรอะติดดินน่ะ ติดดินเล่นดนตรีเฮฮาพวกเนี้ยนะครับแล้วแกก็ไม่ค่อยถือยศถืออย่างอะไรมากนะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเหตุอะไรที่ทำให้แกมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนั้นนะคือถ้าเกิดว่านักศึกษาแพทย์ที่เรียนกับแกเนี่ยแล้วแกสอนเฉพาะเรื่องของระบบที่แกเชี่ยวชาญเนี่ยอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับแต่ถ้าเกิดแกมีการใส่ความรู้ด้านเนี้ยเข้าไปให้นักศึกษาแพทย์ฟังเช่นพอเข้ามาในห้องเลกเชอร์คุยๆกันเสร็จปุ๊บพูดถึงเรื่อง mRNA วัคซีนโควิดว่ามัน ไปยุ่งเกี่ยวกับระบบสมองประสาทมะเร็งอะไรยังไงไอ้อย่างเงี้ยแหละครับที่จะมีปัญหานะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เรียนในในช่วงที่มีเรื่องของdrama เรื่อง mRNA วัคซีนเยอะขนาดนั้นก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับอ้วนลงพุงเป็นไขมันพอกตับทุกรายหรือเปล่าเปล่าครับสงสัย Sugar Allergy หรือเปล่าอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ มะเร็งต่อมลูกหมากระยะ4ลามไปกระดูกให้ยาพุ่งเป้าแล้วไม่ดีขึ้นหมอที่รักษาจะให้ฉายแสงซึ่งแพงมากครั้งละประมาณ300,000ถ้าไม่รักษาวิธีอื่นมีหรือเปล่าให้ฉายแสงแบบปกติครับไม่ต้องฉายแสงพิเศษเลยนะครับอืม ถ้ามันรักษาลามไปกระดูกแล้วใช้อย่างอื่นไม่ได้ผลเนี่ยการรักษาคือจะมุ่งเน้นไปเพื่อไม่ให้เรามีอาการเจ็บปวดกระดูกโดยการฉายแสงแล้วก็ใช้แสงทั่วไปเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับไม่ใช่แสงอาทิตย์แสงไฟนะมันต้องเป็นเครื่องฉายแสงธรรมดาเนี่ยแหละที่คุณหมอรังสีเขาใช้กันทั่วไปนะครับก็ลองปรึกษาคุณหมอรังสีก็ได้นะครับว่าขออันที่มันราคาถูกกว่านั้นนะครับซึ่งมันมีอยู่แล้วในโรงพยาบาลรัฐบาลก็มีนะครับ ทำ dips ของ Muscle Up แล้วเจ็บบริเวณไหล่หน้าแบบนี้เล่นผิดไหมครับไม่ได้ผิดหรอกครับเพียงแต่ว่ามันยังหนักเกินไปสำหรับคุณก็ต้องพักบ้างนะครับเห็นคนเป็นหัวใจวายพลันเยอะขึ้นควรดูแลตัวเองอย่างไรครับออกกำลังกายทุกวันทานอาหารให้สม่ำเสมอและสมดุลนอนหลับให้เพียงพอและไม่เครียดถ้ามีโรคประจำตัวรักษาเสียถ้าไม่รู้ว่าตัวเองมีโรคประจำตัวอะไรไปตรวจเสียแค่นี้เลยครับใช้ได้กับทุกโรคนะครับ ถ้าต้องการทานแมกนีเซียมก่อนนอนช่วยเรื่องของการนอนหลับหรือทานอาหารเย็นช่วยได้ดีกว่าตอนไหนก็ได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับวิธีป้องกันอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุมีคลิปเรื่องของวิธีในการชะลอความจำเสื่อมนะครับผมทำไปแล้วลองไปดูคลิปนั้นดูนะครับเป็นไทรอยด์กินยาแล้วจะหายขาดไหมครับขึ้นอยู่กับคนครับไม่จำเป็นจะต้องมีการหายหรือไม่หายนะครับ Astra มีใครกล้าแตะในเมืองไทยพูดนิดเดียวโดน112เวลาเราแตะเนี่ยเราแตะที่ตัววัคซีนครับเราไม่ได้แตะที่ใครทำวัคซีนแล้วมีความเกี่ยวข้องยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเหมือนกันถ้าเกิดคุณพูดแล้วบอกว่าวัคซีน mRNA เนี่ยโอ้โฮมันมี
นายทุนใหญ่อยู่ข้างหลังมี Pfizer มี Moderna มีอเมริกามี CDC อยู่ข้างหลังเป็นทุนอันเนี้ยผมก็เอาผิดคนพวกนี้ได้นะถ้าเกิด CDC Pfizer Moderna เขาจะฟ้องคุณจริงๆเนี่ยเขาทำได้เลยนะเขาทำได้ด้วยนะไม่ใช่ทำไม่ได้นะครับอ่านจะอ่านเจอว่ายาแก้ไอประเภท Codicea และ Dextromethorphan ไม่เหมาะกับการรักษาไอจากโควิดอันนี้ไม่จริงครับสามารถใช้ได้นะครับ ห้ามพูดวัคซีนเพื่อใครพูดได้ครับวัคซีนเนี่ยเพื่อประชาชนของโลกเลยตอนนั้นเนี่ยถ้าไม่มีวัคซีนผมว่าชิบหายวุ่นวายไปหมดแน่นอนนะครับคือคนที่ไม่ได้รักษาโควิดเองเนี่ยก็ไม่มีทางรู้หรอกครับนะอย่างศาสตราจารย์คนนั้นหรือหมอ Immuno คนนั้นก็ไม่มีคนไหนสักคนที่ไปอยู่หน้าด่านนะผมกล้าพูดได้เลยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนอยู่หน้าด่านเองนะครับผมโดนเรียกไปตั้งแต่วันแรกที่โควิดมันระบาดว่า เฮ้ยโรงพยาบาลของเราเนี่ยหมอทุกคนที่ดูแลเรื่องปอดและไอซียูไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่คุณต้องเข้ามาดูแลคนไข้ในไอซียูนะเพราะว่าเรามีจำนวนโควิดมันเยอะมันล้นแล้วอะและในขณะนี้เราไม่มีวิธีการรักษาเราไม่รู้ต้องทำยังไงและเราตรวจไม่ได้ว่าใครเป็นโควิดแค่เราสงสัยอาการว่าเป็นโควิดแค่นั้นเองและเราก็ไม่มีวัคซีนเช่นกันคือไม่มีอะไรเลยอยู่ๆจับเราโยนเข้าไปในไอซียูอย่างเงี้ยให้เราไปนั่งดูแลอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้จัก และสิ่งที่เราเห็นก็คืออยู่ๆก็ตายอยู่ๆก็ตายอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วพอมาวันหนึ่งพอเริ่มมีวัคซีนรณรงค์การฉีดเพิ่มขึ้นเราเห็นชัดเลยว่าเฮ้ยเคสตายในไอซียูเนี่ยแทบไม่มีเลยเริ่มไม่ตายคนป่วยเริ่มหายไปนะครับไอ้คนที่มาตายก็คือคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องแล้ววัคซีนมันไม่ได้ผลก็ก็เห็นมากับตาอยู่ท่ามกลางดงของคนที่เขาป่วยเป็นโควิดหนักๆแบบนั้นน่ะ นะครับก็จะแตกต่างจากคนที่ไม่ได้ดูแลโควิดโดยตรงเขาจะพูดอะไรก็พูดได้ถูกเปล่าเออและที่สำคัญคือช่วงหลังความรุนแรงของโควิดมันก็ลดลงนะครับเนื่องจากมันกลายพันธุ์ไปจนกระทั่งมันอ่อนแอมากๆแล้วนะครับร่วมกับการที่เราเริ่มมีภูมิต้านทานแบบจากฉีดวัคซีนจากภูมิคุ้มกันหมู่จากคนที่เคยเป็นมันก็ลดความรุนแรงลงพอมันลดความรุนแรงลงเนี่ยคนที่เขาต่อต้านวัคซีนก็จะมามองไอ้ตรงนี้แหละเห็นไหมโควิดมันไม่รุนแรงมันไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็จะลามไปถึงว่าโควิดมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะขายวัคซีนไอ้นู่นนี้คือแบบมั่วไปหมดแล้วอะแต่คนพวกเนี้ยคุณสังเกตสิไม่มีคนสักคนนะที่มามองในช่วงโควิดระบาดหนักๆไม่มีใครเคยพูดเลยว่าทำไมมันถึงหายไปเออไม่มีหมอไอซียูคนไหนที่ออกมาพูดนะครับว่าเฮ้ยโควิดมันขี้ๆมันเด็กๆมันไม่ได้เป็นอะไรเขาเอาไว้ขายวัคซีนคุณไม่ต้องฉีดหรอกคุณมาอยู่ในไอซียูเนี่ยแป๊บเดียวรอดยังไม่เห็นมีเลยนะเออตรงเนี้ยประหลาดมากนะครับ การฉีด Testosterone เพื่อควบคุมกระตุ้นการเผาผลาญหรือเพิ่มกล้ามมีผลเสียหรือควรไม่ควรอย่างไรบ้างมีผลเสียอยู่แล้วครับ Testosterone นี่คือฮอร์โมนอยู่แล้วถ้าเกิดคุณใช้แล้วมันเยอะเกินไปสำหรับคุณเนี่ยคุณก็จะมีอาการเม็ดเลือดแดงสูงเกิดเลือดหนืดแล้วก็เกิด stroke หรือเกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้ทำให้เรื่องของเอนไซม์ตับผิดปกติได้ทำให้มีไขมันในเลือดสูงได้นะครับนี่คือปัญหาของ Testosterone นะแล้วก็จะมีสิว มีผมร่วงได้นะครับซึ่งคุณจะใช้หรือไม่ใช้อันนี้คุณต้องไปปรึกษาคนที่เขาดูแลคุณแล้วว่าถ้าจะใช้คุณต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อนแล้วจะใช้ได้แค่ไหนอันนั้นก็เป็นเรื่องที่คุณก็ต้องคุยกับคุณหมอที่รักษาคุณแล้วนะครับโดยทั่วไปเราจะใช้ Hormone Replacement Therapy ในคนที่มีการขาดฮอร์โมนชนิดนี้และมีอาการของการขาดเท่านั้นนะครับไม่ใช่อยู่ๆเราอยากจะให้เพื่อเส้นเล่นกล้ามเพิ่มอะไรพวกเนี้ย เราจะไม่ให้ในทางการแพทย์แต่แน่นอนในวงการฟิตเนสให้กันเยอะแยะนะครับถ้าให้กันเยอะแยะคุณก็ต้องดูแลเรื่องพวกเนี้ยต้องไปดูว่าเลือดข้นหรือยังนะครับเอนไซม์ตับเป็นยังไงนะครับเริ่มมีไขมันสูงหรือยังถ้าเริ่มมีคุณต้องลดโดสลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วโดสของแต่ละคนแน่นอนว่ามันไม่เท่ากันเออนะครับคนที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูงร่างกายมีโอกาสกลับมาเป็นปกติไหมครับมีครับวัคซีน HPV สำหรับผู้ชาย34ยังควรฉีดไหมครับควรครับ ตรงลิ้นมีตุ่มขาวๆขึ้น1จุดแต่ไม่เจ็บไม่แสบจะเป็นอะไรหรือเปล่าครับเป็นได้ครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันถ้ามันยังอยู่ตรงนั้นแล้วไม่หายไปไหนหรือมันใหญ่ขึ้นเนี่ยต้องไปตรวจนะครับ
LB81 ลดสิวได้หรือเปล่าผมว่ามันลดไม่ได้ครับชื่อมันก็ประหลาดแล้วนะครับลดสิวเราไม่ควรจะไปเอาอะไรประหลาดมาใช้นะครับล้างจมูกบ่อยไม่ได้อันตรายอะไรครับถ้าน้ำที่ใช้ล้างมันสะอาดนะครับ วัคซีน Sinovac ทำงานยังไงวัคซีน Sinovac เนี่ยมันเป็นเชื้อที่มันตายไปแล้วก็คือเชื้อโควิดนี่แหละที่มันตายไปแล้วแล้วก็ร่างกายก็จะมาดูชิ้นส่วนซากของเชื้อตัวเนี้ยแล้วก็เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันต่อชิ้นส่วนของตัวโควิดนะครับแค่นั้นเลยนี่คือกลไกการทำงานของ Sinovac มันไม่ได้เข้าไปในเซลล์ไม่ได้เข้าไปในอะไรมันลอยอยู่ในตรงบริเวณที่เขาฉีดเข้าไปตรงกล้ามที่เขาฉีดมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะแล้วก็มีอะไรมาตอบสนองนะครับ แต่การตอบสนองแบบนี้เนี่ยมันจะสู้การตอบสนองแบบอย่างอื่นไม่ได้นะครับเขาเลยต้องมีการใส่ตัวหนึ่งเข้าไปในวัคซีนชนิด Sinovac ก็คือ Adjuvant นะครับ Adjuvant เป็นตัวกระตุ้นทำให้การตอบสนองทางภูมิคุ้มกันต่อสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ Gemini AI สามารถช่วยเราหาข้อสังเกตช่องโหว่จับผิดงานวิจัยเรื่องนั้นๆเพื่อนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ได้ครับได้นะ มันสามารถทำได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้100%ผมก็เคยเล่นๆนะครับคือก๊อบปี้ลิงก์งานวิจัยแล้วก็ให้ไอ้เนี่ย Gemini เอไอของกูเกิลเนี่ยตรวจสอบว่างานวิจัยนี้สรุปผลว่าอะไรมี bias ตรงไหนบ้างแล้วมีอะไรที่ต้องสนใจบ้างแล้วก็สรุปออกมานะครับบางอย่างก็ใช้ได้บางอย่างก็ไม่ได้เหมือนกันต้องไปอ่านเองนะครับอยู่เชียงใหม่แล้ว PM 2.5อยากทราบว่าอาการที่ผื่นสีแดงตามตัวเกี่ยวข้องกับฝุ่นหรือเปล่าก็มีส่วนได้นะครับ เจ็บคอหลายเดือนจากกรดไหลย้อนกินยาลดกรดช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ก็คงปวดอยู่ควรทำ Endoscopy ให้เร็วที่สุดไหมครับควรครับถ้าเกิดกินยาต่อเนื่องแล้วมันไม่หายเนี่ยก็เป็นข้อบ่งชี้อย่างหนึ่งของการทำ Endoscopy ครับแต่แน่นอนว่าวิธีในการรักษาให้มันหายไปเลยเนี่ยผมเคยเล่าไปในคลิปเรื่องของกรดไหลย้อนลองไปฟังอันนั้นดูนะครับยารักษาโรคปอดตัวไหนมีผลต่อภาวะไตเสื่อมไม่มีผลครับ บาดเจ็บจากการทำเวตเทรนนิงแล้วเล่นผิดท่าปกติอาการพวกนี้จะหายไปเองไหมครับขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการบาดเจ็บครับถ้าเส้นเอ็นมันฉีกไปเลยอันนี้ก็ไม่หายเองครับต้องไปเย็บนะครับแต่ถ้ามันแค่บาดเจ็บเฉยๆไม่ได้มีอาการอะไรอย่างอื่นพวกนี้มันจะหายเองได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปทำอะไรที่มันย้ำความบาดเจ็บนะครับวัคซีนป้องกันมะเร็งปอดไม่มีครับรู้สึกจุกที่คอมีอาการผายลมบ่อยๆเกิดอะไรขึ้นก็คือมีลมในทางเดินอาหารเยอะขึ้นนะครับอาจจะเกิดจากอาหารที่กินก็ได้หรืออาจจะเป็นจากกรดไหลย้อนพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน ไอแล้วเจ็บชายโครงซ้ายส่วนกลางหรือหายใจเต็มปอดแล้วรู้สึกเจ็บนิดหน่อยเป็นสัญญาณของอะไรได้บ้างครับเป็นสัญญาณของการที่กล้ามเนื้อตรงนั้นมีการใช้งานมากเกินไปครับทำไมทานอาหารทั้งวันแล้วรู้สึกตอนเย็นค่ำๆแล้วอยากถ่ายแบบนี้ปกติไหมครับก็ปกติดีครับน้ำด่างมีประโยชน์จริงหรือเปล่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากไปกว่าน้ำธรรมดานะครับขอบคุณคุณจีจี้นะครับที่สนับสนุนไมค์นะครับอืมพระแถวบ้านองค์หนึ่งท่านบอกว่าชอบฉันหมูสะเต๊ะบอกญาติโยมอันนี้อาจจะเยอะไปหน่อยนะครับ ถ้าทานมื้อสุดท้ายพระองค์เป็นโรคลำไส้มีเลือดออกทางทวารมากๆก็ประมาณนั้นแหละครับแม่ให้นมใช้ Methylphenidate ได้หรือเปล่าอันนี้ผมว่าไม่น่าได้นะเออไม่น่าได้ต้องลองไปถามคุณหมอเอ่อหมอแมวน้ำหมอมี่อะนะครับยูทูบหมอแมวน้ำลองไปถามในนั้นดูนะครับแกเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชดังนั้นเรื่องยาตัวเนี้ยผมไม่เคยใช้ในคนท้องแล้วก็แม่ให้นมดังนั้นผมตอบไม่ได้แต่ถ้าถามผมว่าไม่ควรให้นะครับ เราจะรู้ได้ไงคำสอนไหนคือคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้แต่งดัดแปลงหรือแต่งขึ้นมาเองผมว่าไม่มีทางรู้นะครับเพราะว่าทุกๆอย่างที่คุณรู้ตอนเนี้ยมันก็ถูกบันทึกมาจากคนอื่นอีกทีหนึ่งนะครับจะรู้ได้วิธีเดียวคือคุณต้องย้อนสมัยกลับไปอยู่กับพระพุทธเจ้าแล้วก็หัดเรียนภาษาของพระพุทธเจ้าแล้วฟังท่านเทศน์ตรงๆถึงจะรู้นะครับแต่สำหรับผมไม่ได้สนใจว่าจะเป็นคำสอนที่จริงหรือไม่จริงของพระพุทธเจ้านะครับผมสนใจที่ว่าผมพิจารณาแล้วมันสมเหตุสมผลมันทำแล้วได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าถ้าจริงสมเหตุสมผลผมก็ว่าโอเคอันนั้นน่ะเชื่อได้
ไม่ว่าจะเป็นคำสอนจากใครก็ตามนะครับไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเป็นคนสอนแต่มันสอนที่มันอยู่ที่คำสอนนั้นคืออะไรต่างหากนะครับเป็นกรดไหลย้อนทรมานมากเลยสั่งซื้อขมิ้นแคปซูลมากินร่วมกับยาที่ได้จากโรงพยาบาลได้หรือเปล่ากินได้ครับแต่มันไม่ค่อยช่วยอะไรนะครับ OCS Heart ในอเมริกามีการใช้เยอะหรือเปล่าอะไรคือ OCS Heart ครับอย่าใช้ตัวย่อเยอะนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันย่อมาจากอะไรนะครับ OCS Heart อืม IF ผลวิจัยฉบับเต็มยังไม่มาครับอย่างที่เมื่อกี้ตอนต้นไลฟ์บอกไปนะครับยังไม่มา เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าเชื่อครับแต่ไอ้เหตุผลที่เชื่อเนี่ยคือมันเพราะว่าจักรวาลเราปัจจุบันยังไม่มีที่สิ้นสุดดังนั้นความที่มันไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยต้องมีโอกาสที่มีมนุษย์ต่างดาวอยู่สักที่แน่ๆอยู่แล้วนะครับแต่ไอ้เหตุผลที่แบบแต่ละคนยกมาว่าเฮ้ยนี่มีการสร้างพีระมิดระหว่างจำนวนคนที่เดินไปเดินมาอยู่เนี่ยมันมีมนุษย์ต่างดาวซ่อนอยู่เราเห็นจานบินที่นั่นที่นี่ไอ้เนี่ยผมยังไม่เชื่อนะครับที่เม็กซิโกมาบอกว่าเขามีมัมมี่ของมนุษย์ต่างดาวนะผมก็ยังไม่เชื่อเหมือนกันนะครับ ได้ยิน Influencer ว่าการอดๆอยากๆทำ IF 86ทำให้อายุยืนจริงหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกไงครับว่า IF ไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างนะครับมันต้องมีหลายๆอย่างประกอบกันถ้าเกิดว่าทำ IF อย่างเดียวแล้วอายุยืนผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะครับคุณลองคิดดูถ้าคุณทำ IF แบบเคร่งๆนะครับแบบนี้เลยแล้วคุณก็วันๆกินแต่มันหมูนะครับหมู3ชั้นกำลังกายก็ไม่ออกนะครับเครียดทั้งวันสูบบุหรี่คุณคิดว่าอายุคุณจะยืนไหม ก็ไม่ยืนดังนั้น IF ไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างมันต้องเป็นทุกอย่างรวมกันถึงจะเป็นคำตอบของอายุที่ยืนยาวทานอาหารให้สมดุลนะครับออกกำลังกายลดความเครียดพักผ่อนให้เพียงพอมีความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเพิ่มขึ้นตลอดเวลาอยากเรียนรู้พวกเนี้ยทำให้อายุยืนแต่มันไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งมันต้องทุกๆอย่างมารวมกันนะครับงั้นผมจะเห็นคนไทยหลายๆอย่างเนี่ยพยายามถามว่าเฮ้ยเนี่ยคนนี้กินอะไรแล้วถึงฉลาดคนนี้กินอะไรแล้วถึงหน้าตาดี แม่เลี้ยงลูกยังไงลูกถึงออกมาดี คือมันไม่ใช่ปัจจัยเดียวอะที่ทำให้คนคนหนึ่งเป็นแบบนั้นนะครับใช่ไหมมันต้องมีหลายๆปัจจัยร่วมกันนะครับคุณสมคิดคนลาวนะครับบอกว่าเป็นหนองในเทียมมาจะ6เดือนแล้วรักษาก็ยังไม่หายตอนนี้ตรวจว่าอักเสบถึงต่อมลูกหมากฝั่งไทยมีที่ไหนรักษาอืมันก็มีโรงพยาบาลรักษาทั่วไปเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ผมมองว่าหนองในเทียมเนี่ยมันไม่ควรมีการอักเสบถึงต่อมลูกหมาก น่าจะเป็นการที่รักษาต่อมลูกหมากอักเสบแล้วมันไม่คือรักษาไม่ครบมากกว่าต่อมลูกหมากอักเสบจากเชื้อพวกเนี้ยจะต้องใช้ยารักษาอย่างน้อย6อาทิตย์6อาทิตย์นะถ้าเกิดคุณกินยาไปแค่อาทิตย์เดียว2อาทิตย์แล้วก็หยุดกินไอ้เนี่ยไม่มีทางหายแน่นอนแล้วหลายๆคนก็จะบอกว่ากินมาแล้ว2อาทิตย์อะหยุดตอนกินอยู่อาการดีขึ้นใช่ไหมหยุดอ้าวเป็นใหม่ก็กินอีกหายไปแล้วก็เป็นใหม่แล้วก็กินอีก แล้วหายไปแล้วก็เป็นใหม่ มันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้กินยาวๆ6อาทิตย์ตั้งแต่แรกไงครับมันถึงเป็นใหม่อยู่เรื่อยๆดังนั้นวิธีการรักษาเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลยกินยาฆ่าเชื้อตัวเดิมนี่แหละ6อาทิตย์รวดแล้วไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดนะครับแล้วแบบเนี้ยอาจจะต้องไปตรวจต่อมลูกหมากดูก่อนที่จะหยุดยา6อาทิตย์ด้วยซ้ำไปว่ามันปกติหรือยังถ้าปกติแล้วโอเคหยุดได้ถ้ายังไม่ปกติคุณอาจจะต้องกินนานกว่านั้นอีกนะครับเนื่องจากว่าอันเนี้ยรักษามา6เดือนแล้วมันเป็นหายๆมาหลายครั้งแล้วอาจจะมีผลข้างเคียงอย่างอื่นกับต่อมลูกหมากไปแล้วดังนั้นจึงต้องมีการดูต่อเนื่องนะครับ ถ้าไม่แน่ใจผมแนะนำว่าไปโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยของประเทศไทยนะครับหรือปรึกษาคุณหมอโรคติดเชื้อโดยเฉพาะน่าจะได้ผลมากกว่าติดโควิดทาน Molnupiravir ประกอบกับทอนซิลอักเสบทานแอนติไบโอติก Carbamol ได้หรือเปล่าไม่ควรครับคือถ้าเป็นโควิดก็กินเฉพาะ Molnupiravir ในกรณีที่คุณมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรงนะเพราะถ้าเกิดคุณไม่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรงคุณกิน Molnupiravir ไม่ได้ผลอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไรนะครับ แล้วก็ทอนซิลอักเสบจากเชื้อโควิดการกินยาฆ่าเชื้อไม่ได้ช่วยอะไรทั้งสิ้นนะครับมันจะช่วยให้คุณดื้อยาด้วยซ้ำไปนะครับหลานม่าได้100ล้านแล้วเมื่อวานไปดูผมว่าสมควรได้เป็นพันล้านมากกว่านะครับเพราะว่าหนังดีจริงๆนะครับ
นักคีโมฉายแสงรักษามะเร็งเต้านมจนมีอาการร้อนวูบวาบมีอาการคล้ายวัยทองอาการนี้จะหายหรือเปล่าหายครับแต่มันต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้ยาที่ทำให้มีอาการแบบนั้นนั่นแหละนะครับตรวจไวรัสบีในเลือดต้องกี่ตัวเท่าไรจึงต้องกินยาไปฟังคลิปเรื่องของวัคของเรื่องไวรัสตับอักเสบบีเลยครับผมบอกไปแล้วว่ามันต้องกี่ตัวต้องมีอ่าการตรวจอะไรบ้างแล้วเมื่อไหร่ต้องกินยาคือละเอียดมากคลิปนั้นยาวประมาณ30นาทีกว่าๆเลยคุณไปฟังคลิปนั้นเลยครับเป็นคลิปที่ไม่มีใครสนใจเท่าไรเพราะมันยาวนะครับแต่มันบอกไว้ทุกอย่างเลยว่าต้องตรวจอะไรยังไงเมื่อไหร่แล้วก็แค่ไหนถึงจำเป็นจะต้องกินยาแล้วกินยานานเท่าไรนะครับกินยาอะไรที่เรียกว่าดีอยู่ในนั้นหมดแล้วนะครับดังนั้นถ้าคุณสนใจจริงๆนะคุณไปฟังคลิปนั้นเพราะว่าผมจะไม่ตอบให้คุณสั้นๆแน่นอนเนื่องจากว่ามันต้องอาศัยข้อมูลหลายอย่างในการตอบนะครับ ปวดท้องน้อยเกือบตลอดเวลาท้องเสียโดยไม่มีสาเหตุประมาณ3อาทิตย์มีโอกาสเป็นโรคอะไรได้บ้างครับก็มีโอกาสเป็นโรคติดเชื้อในลำไส้มีโอกาสเป็นลำไส้อักเสบมีโอกาสเป็นมะเร็งลำไส้นะครับก็ถ้าไม่ทราบสาเหตุต้องไปตรวจนะครับถ้าไปตรวจแล้วก็ยังไม่ทราบสาเหตุต้องถามคุณหมอที่เขาตรวจจนกระทั่งทราบสาเหตุนะครับกินซีวัสตีนมีผลต่อการเป็นตะคริวที่ขาหรือเปล่ามีส่วนได้ครับอาจจะต้องให้หมอเขาเปลี่ยนยานะครับมีไฝเกิดขึ้นปีละ2-3เม็ดไม่ได้มีความผิดปกติอะไรครับยกเว้นว่าไฝมีหน้าตาแปลกประหลาดนะฮะ 63มีพุงขนาดใหญ่เกิดจากอะไร เกิดจากการกินเป็นส่วนใหญ่เลยครับ ต้องลดอาหารการกินลงไปก่อน แล้วก็ไปออกกำลังกายเสียให้แคลอรีมันลดลงก็จะลดพุงที่ขนาดใหญ่ได้นะครับปวดข้อบ่าไหล่เล่นเวตเทรนนิงจะช่วยแก้หรือเปล่า ช่วยได้ครับถ้าเล่นได้ถูกต้องนะครับตื่นนอนทุกเช้าปวดใต้ก้นและปวดที่เท้าเป็นโรคอะไรไม่ทราบเหมือนกันครับอันนี้ต้องไปตรวจนะครับ3วันที่ผ่านมากินแคลเซียมวิตามิน D3 นอนไม่หลับไม่เกี่ยวกันครับ ถ้าอดๆยาวๆแล้วอายุยืนจริงเอธิโอเปียน่าจะอายุยืนที่สุดในโลกแล้วผมก็ว่างั้นนะครับอดจนแทบไม่มีอะไรกินอยู่แล้วนะครับเพื่อนแพ้พยาวัณโรคตาพร่ามัวไปหาหมอ2หมอตอบไม่เหมือนกันไปหาหมอคนที่3ครับเพื่อเป็นคนตัดสินนะครับดังนั้นพวกนี้เราต้องถามหมอหลายๆท่านนะคือถ้าเราหา2คนไม่ได้ก็ต้องหาคนที่3เพื่อเป็นคนตัดสินว่าเอ๊ะแบบไหนมันดีไม่ดีนะครับอัตราการเต้นหัวใจ55ครั้งต่อนาทีไม่มีอาการอะไรปกติไหมครับปกติดีครับ MRI เจอ Carcinoma ขนาด1.8บริเวณ1.8เซนมั้งสมองด้านหน้ามันจะใหญ่ขึ้นไหมครับมีโอกาสใหญ่ขึ้นมีโอกาสแตกเอ่อไม่มีโอมักจะไม่มีโอกาสแตกนะมีโอกาสติดเชื้อหรือว่าเกิดเป็นริ่มเลือดข้างในได้นะครับดังนั้นตรงนี้ต้องฟังคำแนะนำของคุณหมอที่รักษาว่าเขาแนะนำว่าผ่าหรือว่าเขาแนะนำว่าติดตามอาการก่อนนะครับเคย panic จากการกินเยลลีกัญชาจนตอนนี้เป็นวิตกกังวลแก้ได้ไงบ้างอันนี้แนะนำว่าจะต้องลองปรึกษาคุณหมอทางด้านจิตเวชนะแต่สิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้คือพยายามออกกำลังกายบ่อยๆมันจะช่วยคุณได้นะครับ แต่ก็นี่แหละเนาะคือถ้าไปดูเพจของศาสตราจารย์ Whitecross เนี่ยเขาจะโปรกัญชามากแล้วเขาบอกว่าโอ้กัญชามีแต่คนกลัวซึ่งจริงๆมันไม่ถูกต้องนะกัญชาดีอย่างนั้นอย่างงี้คือแบบแล้วพอมันมีปัญหาเนี่ยมีคนไปหาศาสตราจารย์ Whitecross ไหมผมอยากจะให้แบบคนที่กินกัญชาหรือใช้กัญชาแล้วมีปัญหาหลอนหรืออะไรพวกเนี้ยไปให้แกรักษาเลยอะคือไปถามแกเลยว่ามันต้องแก้ยังไงแล้วไม่ต้องมานั่งถามคนอื่นให้มันเสียเวลานะครับหรือคนไหนที่แบบเป็นโรคจิตเวชอยู่แล้วอยากจะไปลองกัญชาลองได้นะ แต่เวลาที่มันแบบเพี้ยนขึ้นมาเนี่ยก็ไปหาคนที่เขาแนะนำให้คุณลองนั่นแหละให้เขารักษาให้นะครับแล้วคุณจะรู้ได้ว่าคนพวกเนี้ยพูดได้แต่พอให้ทำจริงๆเขาไม่ได้รับผิดชอบอะไรคุณเลยน่ากลัวตรงเนี้ยนะครับเซลล์อวัยวะในร่างกายถ้ามีการทำงานบ่อยๆจะทำให้เสื่อมลงหรือแข็งแรงขึ้นครับแข็งแรงขึ้นครับเลือก CPAP โดยไม่เทสต์ได้ไหมได้ครับถ้าเป็นบริษัทที่เขาสามารถตั้ง CPAP ให้คุณเป็นนะครับแล้วก็ถ้าคุณไม่ต้องเอาไปเบิกที่ไหนคุณก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ เบอร์เกอร์เป็นอาหารที่มีทั้งแป้งผักเนื้อสัตว์และผลไม้ทำไมถึงเป็นจังก์ฟูดเพราะว่ามันเป็น processed food ไงครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เป็นอาหารที่มันเป็น processed food หรือปรุงแต่งหลายๆขั้นตอนเนี่ยมันมักจะมีโซเดียมอยู่ในนั้นเยอะนะครับแล้วก็แป้งมันก็มักจะไม่ใช่แป้งที่มันดีนะครับเนื้อสัตว์ก็เป็นเนื้อสัตว์ที่มันมีการปรุงแต่งมาแล้วมันก็เลยกลายเป็นจังก์ฟูดได้นะครับไขมันที่ใช้ในนั้นอีกน้ำมันที่ใช้ทำอีกนะครับนี่เยอะแยะไปหมดเลย
ออกกำลังกายแล้วปวดหัวเกิดจากอะไรส่วนใหญ่เกิดจากการออกกำลังกายที่มันมากเกินไปกินน้ำไม่เพียงพอและนอนหลับก็ไม่เพียงพอครับหมอบอกว่าพ่อเป็น Methylhemoglobin จากยาฆ่าเชื้อที่ปอดตอนนี้หยุดไปแล้วดีขึ้นยา Isosabine Nitrate มีรายงานเรื่องยาตัวนี้ก็ส่งผลให้เกิดภาวะนี้ด้วยจริงหรือเปล่าไม่ค่อยครับ Diazotobide Nitrate ไม่ได้ทำให้เกิดเรื่อง Methylhemoglobinemia หรอกครับน่าเป็นยาอย่างอื่นยาฆ่าเชื้อที่ปอด Dapsone น่ะเป็นตัวเดียวที่ทำให้เกิด Methylhemoglobinemia แล้วปกติมันไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อที่ปอดที่เราใช้กันด้วยนะครับเราใช้ป้องกันการติดเชื้อที่ปอดแต่มันไม่ใช่ยาตัวแรกที่ผมจะใช้ถ้าผมจะใช้ผมก็จะใช้ยา Bactrim หรือมิฉะนั้นก็ตัว Atolacone มากกว่าการใช้ Dapsone เนี่ยเป็นตัวที่แบบผมไม่ค่อยชอบใช้เลยมันเกิดปัญหาเยอะนะครับวิธีคลายร้อนที่ไม่ใช่อยู่ในห้องแอร์มาอยู่อเมริกาครับแล้วก็กินน้ำเยอะๆกินยาที่ทำให้ง่วงมากๆ แต่พยายามฝืนโดยการกินกาแฟเข้มๆเข้าไปตอนนั้นกาเฟอีนมันยังช่วยทำให้หายง่วงอยู่ตามหน้าที่มันเช่นเดิมหรือในสภาพที่มียาอยู่มันก็สามารถทำให้เราหายง่วงได้บ้างนะครับแต่จริงๆโดยทั่วไปเนี่ยก็พักผ่อนเสียดีกว่าถ้าต้องกินยาที่ทำให้ง่วงนะครับหรือไม่ฉะนั้นก็อาจจะต้องปรับลดยาลงหน่อยนะครับนอน6 ชั่วโมงติดต่อกันหลายวันแย่ไหมครับแย่ครับเพราะว่ามันจะไม่พอ ไอ3อาทิตย์ตรวจสุดท้ายเลือดไหลออกทางปากมากๆไปเอกซเรย์ไม่เจออะไรถามว่ามีอะไรต้องตรวจเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุเลือดที่ไหลทั้งที่ไม่ได้ไอไหมครับต้องตรวจตั้งแต่จมูกยันปอดเลยครับว่าเลือดมันออกมาจากไหนถ้าหาสาเหตุไม่เจอเนี่ยต้องส่องกล้องลงไปดูตั้งแต่จมูกไซนัสข้างหลังโพรงไซนัสในปากแล้วก็หลอดลมทั้งหมดนะครับมีคนประมาทว่าผมไม่เคยตรวจเจอเคสฉีดวัคซีนแล้วเจอ Myocarditis ก็คนประมาทนี้คงไม่รู้ว่าผมเคยตรวจมาแล้วเนาะผมก็เคยตรวจเจอ Myocarditis จากวัคซีนเจอครับแล้วมันก็หายเองไม่มีเคสไหนที่มันมีปัญหาสักเคสเลยนะครับอย่างน้อยก็ในมือผมไม่เคยมีปัญหาแล้วก็ในงานวิจัยมันก็ไม่มีปัญหาเช่นกันแต่ที่ผมเจอแล้วมันมีปัญหาคือคนที่เป็นโควิดแล้วเกิด Myocarditis ครับคนที่เป็นโควิดเกิด Myocarditis เจอเยอะนะเยอะกว่าการฉีดวัคซีนแล้วมันเป็นอีกนะครับวิตามิน B3 ช่วยสร้าง growth hormone หรือเปล่าไม่ช่วยครับ อีก10-20ปีจะมีวิธีในการรักษามะเร็งหายขาดเป็นไปไม่ได้ครับบอกเลยนอนดึกแล้วตื่นสายอันตรายจริงหรือเปล่าไม่จริงครับถ้านอนดึกแล้วตื่นสายนอนเพียงพอไม่ได้อันตรายอะไรนะครับพ่อติดโควิดกินฟ้าทลายโจรติดต่อกัน5 วันเป็นอันตรายต่อตับหรือเปล่าไม่ได้อันตรายต่อตับเยอะถ้าคุณมีปัญหาต่อตับอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับ Biostimulator ลองไปฟังคลิปที่ผมกับหมอแตงคุยกันครับมันสามารถที่จะใช้ได้แต่คุณไม่สามารถใช้ข้ามยี่ห้อกันได้ครับใช้ยี่ห้อใดก็ยี่ห้อหนึ่งนั่นแหละนะครับแล้วก็เลือกเอาเองว่าจะใช้ตัวไหนนะครับถ้าไม่ทราบว่าจะใช้ตัวไหนดีไปถามหมอผิวหนังนะครับช่องหมอแตงอะครับดรแตงโมสกินนะครับถามช่องนั้นเลยจะได้คำตอบมากกว่าผ่าปอดเนื่องจากปอดรั่วออกกำลังกายอย่างไรและเมื่อเน้นทานอาหารประเภทไหน ผ่าปอดเนี่ยผ่าอะไรครับ ถ้าผ่าทำ pleurodesis คือการเชื่อมเยื่อหุ้มปอดกับตัวผังหนังของทรวงอกเนี่ยออกกำลังกายได้ปกตินะครับอืมทั่วไปถ้าเกิดว่าเราเป็นแบบเนี้ยเราต้องรู้ก่อนว่าทำไมเราปอดรั่วคุณปอดรั่วแบบมีสาเหตุไหมหรือไม่มีสาเหตุถ้ามีสาเหตุชัดเจนแล้วสาเหตุนั้นมันแก้ไขได้ก็ทำตัวเหมือนปกติครับแต่ถ้าไม่มีสาเหตุหรือมันมีสาเหตุแต่มันแก้ไขไม่ได้นะครับ ในช่วง2อาทิตย์หลังจากที่คุณเพิ่งผ่าตัดเนี่ยอย่าไปดำน้ำอย่าไปขึ้นเครื่องบินคุณออกกำลังกายได้ตามปกติทุกอย่างแค่นั้นเลยนะครับอาหารประเภทไหนได้ทุกประเภทครับถ้าเกิดกินอาหารประเภทโปรตีนเยอะหน่อยจะดีเพราะว่าแผลมันจะหายเร็วขึ้นนะครับอากาศร้อนวิธีแก้ไขเรื่องอาหารเป็นพิษ คือมันต้องไม่ไปกินอาหารที่มันน่าจะเป็นพิษตั้งแต่แรกนะครับอะไรที่มันทิ้งไว้นานๆเนี่ยก็อย่าไปกินนะครับอาหารที่อยู่ข้างทางที่เราดูแล้วมันไม่สะอาดนะแน่นอนอันนี้ก็ไม่ต้องกินอยู่แล้วนะครับถ้ามันเป็นขึ้นมาอาหารเป็นพิษเนี่ยไม่มียาแก้ไขมันนะครับมีแต่ยาบรรเทาอาการแล้วรอให้มันหายเองนะถ้าปวดท้องกินยาแก้ปวดท้องนะฮะถ้าท้องเสียกินยาแก้ท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนกินยาแก้คลื่นไส้อาเจียนถ้าเกิดว่ามีการเสียน้ำกินผงเกลือแร่แค่นั้นเลยนะครับยาฆ่าเชื้ออย่าได้ไปกินครับมันไม่ได้ผลอะไรทั้งสิ้น นะฮะแล้วมันจะทำให้คุณเกิดเชื้อด้วยยาในอนาคตด้วยนะฮะคนเป็นไทยเราตัดกินวิตามินซีวิตามินบีรวมได้หรือเปล่าได้ครับ
ควรกินอาหารให้ตรงเวลาหรือเฉพาะเวลาหิวได้ทั้งคู่ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งถ้าเกิดคนไหนที่กินแล้วไม่ตรงเวลาแล้วมันเกิดหิวขึ้นมานะครับในเวลาที่คุณไม่อยากจะให้มันหิวเช่นคุณทำงานอยู่คุณเร่งไม่ได้แล้วคุณกินไม่ได้ตอนนั้นคุณก็จะเกิดโรคต่างๆขึ้นมานะครับหรือคนที่มีโรคทางด้านกระเพาะคนที่จำเป็นจะต้องกินยาตามมื้ออาหารพวกเนี้ยต้องกินอาหารให้ตรงเวลาครับไม่ใช่กินเวลาหิวนะครับคนที่รู้ตัวว่าตัวเองเวลาหิวแล้วไม่ใช่กินข้าวได้ทุกครั้งที่หิวเนี่ยก็ต้องกินให้ตรงเวลาครับมันจะได้มีการทำนายโดยร่างกายได้ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยอาหารจะตกถึงท้องแล้วนะนะครับคุณลองคิดดู ถ้าเกิดคุณต้องกินยาหลังมื้ออาหารแล้วคุณกินเฉพาะเวลาที่คุณหิวยามันก็มั่วไปหมดถูกไหมครับหรือถ้าเกิดว่าคุณมีโรคกรดไหลย้อนแล้วคุณต้องทำงานหนักแล้วคุณรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้งานกำลังติดพันน่ะมันถึงเวลาที่คุณเที่ยงแล้วอะแต่คุณไม่ได้ไปกินข้าวแล้วคุณเป็นคนที่กินไม่สม่ำเสมอมาตลอดใช่เปล่าแล้วเกิดตอนเที่ยงตอนนั้นที่คุณจะต้องกินข้าวคุณเกิดหิวขึ้นมากรดมันออกมาแล้วแต่คุณไปไหนไม่ได้โรคกรดไหลย้อนคุณก็กำเริบสิครับถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่กินข้าวสม่ำเสมอมาตลอดเวลาแล้วคุณรู้ตัวว่าตอนนี้งานคุณกำลังจะติดพันแน่นอนวันเนี้ยแต่ตอนนี้มันถึงเวลาต้องกินข้าวแล้วคุณก็จะแบบพยายามหาวิธีอะไรก็ได้ที่คุณกินข้าวเข้าไปตอนนั้นเสียก่อนที่มันจะเกิดอาการขึ้นมาก่อนที่คุณจะต้องไปทำงานนานๆคุณก็จะดักมันไว้ก่อนตั้งแต่แรกนะครับอันนี้ก็จะดี Lecithin กับ Fish Oil ช่วยเรื่องความจำมากไหมครับไม่ได้ช่วยเลยครับคนที่คิดว่าจะกินอาหารเสริมต่างๆเพื่อเพิ่มความจำให้มันดีขึ้นเนี่ยไม่ต้องไปคิดเลยนะครับเพราะว่ามันแทบจะไม่ช่วยอะไรเลยแล้วต่อให้มันช่วยความจำคุณก็ต้องเป็นการฝึกกันเอาเองมากกว่านะครับน้องชายเป็น Acanthosis nigricans นอกจากเบาหวานมีสิทธิ์เป็นโรคอื่นได้หรือเปล่ามีครับโรคอ้วนแล้วก็โรค metabolic ต่างๆเช่นโรคไขมันที่มันสูงขึ้นนะครับพวกเนี้ยมันจะหายไปถ้าเกิดคุณลดความอ้วนลงมา Acanthosis nigricans เนี่ยคือการที่คอด้านหลังตรงเนี้ยตรงคอเนี่ยมันเป็นสีดำๆมันไม่ใช่คนนั้นสกปรกนะคือมันเป็นสีของผิวที่เป็นเม็ดเมลานินขึ้นมาตรงนั้นเยอะๆมันเลยเป็นสีแบบนั้นมันเป็นอาการหนึ่งของการดื้ออินซูลินนะครับ ซึ่งการดื้ออินซูลินจะถึงขั้นเป็นเบาหวานก็ได้หรือยังไม่ถึงขั้นเป็นเบาหวานก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะเจอร่วมกับภาวะอื่นเช่นอ้วนความดันโลหิตสูงหรือคนที่มีโรคไขมันสูงก็ได้นะครับก็ต้องไปแก้ไขตรงนั้นโดยการลดน้ำหนักลงมานะครับถึงจะดี SLE โรคสงบติดโควิดได้รับยาต้าน5วันอาการดีขึ้นแล้วยังตรวจ ATK 2ขีดจางๆต้องพบแพทย์ซ้ำหรือเปล่าไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าดีขึ้นแล้วให้รอแบบนี้แล้วก็ใส่หน้ากากอีก5วันจนครบ10วันแล้วไม่ต้องตรวจ ATK ซ้ำแล้วครับสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติหลังครบ10วันที่เราใส่หน้ากากไว้นะครับตาเป็นต่อมลูกหมากโตทำไมหมอที่รักษาไม่ผ่าตัดจนทุกวันนี้ปัสสาวะไม่ออกต้องใส่สายสวนติดต่อ ก็อันนี้ต้องไปถามคุณหมอนะว่าทำไมเขาไม่ให้ผ่าตัดนะครับแต่ผมเดาว่าสาเหตุอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณตาแกมีโรคประจำตัวเยอะหรือไม่แข็งแรงที่จะทำให้การผ่าตัดมันเป็นไปด้วยความยากลำบากหรือว่ามีผลข้างเคียงเยอะหมอก็จะเลือกไม่ผ่าตัดนะครับหรือกำลังมีการติดเชื้ออยู่ก็จะผ่าตัดไม่ได้นะครับดังนั้นตรงนี้ต้องไปสอบถามคุณหมอเขาดูนะครับมุมมองสถานการณ์วัณโรคปอดในปัจจุบันมีอะไรต้องเน้นเฉพาะการป้องกันและรักษาหรือเปล่า ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากเมื่อ40-50ปีก่อนครับวัณโรคก็ยังเป็นโรคที่มันอยู่ในประเทศไทยอย่างเยอะนะครับก็ต้องไปแก้ไขทางด้านของชุมชนแออัดมีการรักษาที่ดีเน้นย้ำที่คนไข้ต้องกินยาให้ครบและต่อเนื่องต้องมาตรวจติดตามอาการเพราะถ้าเกิดคนไข้กินยาไม่ครบไม่ต่อเนื่องและไม่ติดตามอาการมันจะกลายเป็นวัณโรคดื้อยาแล้ววัณโรคดื้อยามันรักษายากกว่าวัณโรคไม่ดื้อยาตรงที่ยาต่างๆที่กินเนี่ยมันจะเป็นยาที่ไม่ค่อยได้ผล เป็นยาที่มีผลข้างเคียงเยอะมาก แล้วเวลากินเข้าไปก็จะป่วยง่อมแบบป่วยมากเลยแล้วก็มักจะไม่ได้จบที่การรักษาแค่6เดือน มันอาจจะรักษานานกว่านั้นนะครับแล้วบางกรณีก็จะไม่หายเป็นปกติ บางกรณีก็จะเสียชีวิตด้วยซ้ำไป บางกรณีเชื้อหายไปแล้วแต่ปอดไม่ปกติอีกตลอดชีวิต ก็จะเหนื่อยต้องใช้ออกซิเจนไปตลอด มีโอกาสติดเชื้อซ้ำแทรกซ้อนในปอดเยอะนะครับแล้วไม่ใช่แค่นั้น คนที่อยู่รอบข้างก็จะมีโอกาสได้รับเชื้อวัณโรคดื้อยาแล้วก็แพร่ไปในสังคม คือมันจะเป็นแบบนี้แหละครับ ซิกแพกจำเป็นต้องมีไหมครับไม่ได้จำเป็นครับมีเสลดในคอทั้งที่ไม่ได้เป็นหวัดผิดปกติไหมครับผิดปกติครับทานหญ้าหวานแทนน้ำตาลผมทานหรือเปล่าทานบ้างไม่ทานบ้างครับถั่วลิสงเป็นไขมันดีครับพังผืดเวลาเลาะพังผืดแล้วมันจะขึ้นมาใหม่ไหมครับขึ้นได้ครับแต่บางคนก็ไม่ขึ้นออกกำลังกายวิ่งตอน3ทุ่มมีประโยชน์หรือเปล่าเพราะว่าว่างเวลานั้นมีประโยชน์ครับถ้าว่างเวลานั้นทำเวลานั้นนะครับ
ยังมีคนงงว่ามาเถียงกันเรื่องวัคซีนโควิดอยู่เหมือนกันแถมเป็นหมอดังนี่ว่าเขาจะไปเรื่องใหม่แล้วถกเถียงกันอยู่เรื่องน่าจะเป็นความขัดแย้งเชิงผลประโยชน์เบื้องหลังเขาไปแล้วผมก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ คือคนพวกเนี้ยมันก็ต้องสร้าง drama อะไรขึ้นมาให้แสงมันมาลงตัวเองเพื่อผลประโยชน์ต่างๆ เช่นอาจจะขายของได้นะครับถ้าเราทำอะไรสักอย่างอยู่เราอาจจะขาย Borax ขาย Silver Colloid ขาย Chlorine Dioxide อะไรอีกอะขายอะไรที่เราอยากจะขายอย่างเงี้ยนะครับหรือสมุนไพรนะครับหรือถ้าเราเป็นคนที่ทำแพทย์แผนไทยสมุนไพรเราก็ต้องโปรโมตบอกว่าเนี่ยเห็นไหมว่าการรักษาแผนปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่หายตายกันเยอะเขาใช้แต่สารเคมีแต่ดูของเรานี่สิเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านเป็นสมุนไพรที่ได้มาตรฐานนะคุณลองมาใช้ตัวนี้สิกินเซซามีนนะมีวิจัยว่าต้านมะเร็งได้เห็นไหมกัญชานี่อย่างงู้นอย่างงี้คือแบบเป็นไงครับนิยมเข้าธุรกิจชัดๆอะเพราะตัวเองเป็นคนทำอยู่ถูกไหมเออยินดีต้อนรับคุณเจนเข้าสู่เมมเบอร์นะครับคนที่หายจากโควิดแล้วร่างกายจะไม่เหมือนเดิมเหนื่อยง่ายปกติไม่เหมือนเดิมจริงไหมเป็นบางคนครับไม่ได้เป็นทุกคน ได้ยินเสียงชีพจรในหูข้างเดียวเป็นเดือนแล้วหมอเขาจะบอกว่าไม่เป็นไรควรพบหมอสมองหรือเปล่าครับควรครับแล้วก็ควรจะถามเขาให้เข้าใจว่าเป็นจากอะไรด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะอยู่ในคลิปเรื่องของเสียงวิ้งในหูหรือ Tinnitus นะครับว่ามีกี่ประเภทเป็นจากอะไรได้บ้างนะครับกินน้ำเยอะๆช่วยขจัดฝุ่น PM 2.5ได้จริงหรือเปล่าไม่จริงครับวิตามินดีช่วยเรื่องผมร่วงหรือเปล่าไม่ได้ช่วยครับหนังเรื่องไหนคือเรื่องโปรดของผมอืมผมชอบ Notting Hill ครับ หนูเอาแต่ใจหมายถึงไม่อดทนกับสิ่งไม่ชอบปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิก็อย่าเอาแต่ใจนะครับมันไม่ดีเล่น Pilates หายใจไม่ทันหรือกั้นหายใจโดยไม่รู้ตัวทำให้เหนื่อยมีวิธีแก้หรือเปล่าครับมีครับทำช้าๆแล้วโฟกัสที่การหายใจมากกว่าท่าทางครับหมักอกไก่กับเบกกิงโซดาจะลดโปรตีนในอกไก่ไหมไม่ครับผมอ่านนิยายจีนเรื่องอะไรอืมผมอ่านล่าสุดก็มังกรคู่สู้10ทิศนะครับแต่ไม่ได้อ่านอีกแล้วนะครับ สูตร PM 2.5บ่อยๆทำเป็นวัณโรคปอดได้ไหมครับไม่ได้ครับPM 2.5ไม่ใช่วัณโรคนะครับวัณโรคมันคือเชื้อโรคแต่ฝุ่นก็คือฝุ่นมีสารอย่างอื่นไม่ได้มีเชื้อโรคตัวนี้อยู่ในนั้นนะครับไม่ได้ดื่มสุราอาหารเสริมตรวจสุขภาพยังปกติแต่ค่าตับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไม่เท่าค่าปกติสักทีเสี่ยงมะเร็งตับหรือเปล่าไม่เสี่ยงครับประเทศไหนมีอายุยืนที่สุดในโลกอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันน่าจะเป็น Scandinavian สักประเทศนี่แหละครับเป็นไมเกรนมีโอกาสรักษาหายขาดหรือเปล่ามีครับแต่ก็มีโอกาสไม่หายขาดเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยโดนแดดกินวิตามินดี3ช่วยได้เปล่าครับช่วยได้ครับแต่ก็ควรจะไปตรวจด้วยว่าระดับวิตามินดีที่กินน่ะมันสูงหรือต่ำไปนะครับเราจะได้เลือกกินให้มันพอดีๆกับตัวเรานะครับเวลาที่ผมพูดละเอียดมากเคยละเอียดในที่สุดในบรรดาหมอทุกคนแล้วก็ผมก็ว่างั้นนะผมพยายามรวบรวมทุกอย่างที่ระดับหมออะมันต้องรู้กันแล้วก็ใช้ในการตัดสินใจในการรักษามาพูดให้ฟังในคลิปนั้นดังนั้นเนี่ยใครถามผมก็บอกว่าไปฟังอันนั้นแล้วกันนะครับ ยาย95ความดันตัวบน155ตัวล่าง50อย่างนี้ความดันสูงหรือต่ำคะสูงครับแต่ถ้า95ปีอะผมจะไม่ทำอะไรแล้วครับปล่อยแกไปเถอะนะแกอยู่มาได้ถึง95ปีความดันแกเป็นอย่างงี้มาตลอดเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งอะไรแกแล้วเดี๋ยวลดความดันนี่ยิ่งมีปัญหานะครับเป็นรองช้ำลองวิธีที่ผมแนะนำแล้วเอามานั่งเหยียบกิ้งๆหายจริงๆก็แหงสิครับนะมันต้องหายอยู่แล้วนะครับไม่งั้นผมสอนไปแล้วไม่งั้นผมไม่เอามาสอนหรอกถ้ามันไม่ดีนะครับ ผมจะกลับมาอยู่ไทยถาวรหรือเปล่ายังไม่มีคำตอบนั้นตอนนี้นะครับคนที่ทำงานไอจามบ่อยเขาเลยไปขอยาชื่อ Moxy มากินอาการดีขึ้นดูแล้วไม่น่าเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรกันเลยครับมันเป็นยาฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เชื้อดื้อยาด้วยซ้ำไปในอนาคตนะครับทำ IF ทำให้มี Chronic Fatigue Syndrome แล้วนอนไม่หลับต่อเนื่อง2สัปดาห์ผมเริ่มทำ IF มา3เดือนมีอาการนอนไม่หลับเดือนที่3อยากเกี่ยวข้อง Chronic Fatigue ไหมครับเกี่ยวข้องกับการทำ IF เสียมากกว่านะครับคุณลองไปลดความเข้มข้นของการทำ IF ลงนะครับแล้วออกกำลังกายบ่อยขึ้นนอนพักให้เพียงพอด้วยนะครับถ้านอนพักแล้วยังมีปัญหาเนี่ยคุณไปตรวจการนอนหลับเลยเพราะว่าบางคนมีการหยุดหายใจในขณะหลับทำให้เกิด Chronic Fatigue ครับ Chronic Fatigue Syndrome เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบคิดอะไรไม่ออกก็โยนให้
การวินิจฉัยอันเนี้ยซึ่งจริงๆหลายคนน่ะมันอาจจะมีอย่างอื่นซ่อนอยู่เช่นสภาวะจิตใจของเรามันดีหรือยังเราเป็นคนเครียดง่ายหรือเปล่านอนหลับเพียงพอไหมมีการหยุดหายใจในขณะหลับหรือเปล่าอาหารเรากินได้หลากหลายหรือยังออกกำลังกายเราออกได้สม่ำเสมอหรือเปล่านะครับพวกเนี้ยต้องไปดูเรื่องนี้ด้วยนะครับฉีดวัคซีนโควิดมาแล้วเจ็บตามข้อโดยเฉพาะข้อศอกหมอบอกว่าเป็นข้อศอกอักเสบจากการติดเชื้อกินยาแล้วไม่หายปอดเป็นปีเกิดจากสาเหตุอะไรโอกาสหายหรือเปล่าเป็นทุกคนเลยในบ้านอันนี้ผมว่าไม่ใช่แล้วแหละนะ ไม่น่าอันเนี้ยบอกได้เลยว่าไม่เกี่ยวกับวัคซีนโควิดโดยเฉพาะถ้าเป็นทุกคนในบ้านนะถ้าเป็นทุกคนในบ้านมันต้องมีอะไรสักอย่างในบ้านนั้นน่ะแหละที่ทำให้เป็นทุกคนในบ้านนะครับเพราะว่าผมก็ฉีดวัคซีนมาเหมือนกันแล้วคนฉีดทั่วไปก็เยอะแยะแล้วไม่มีปัญหาอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยต้องไปดูซิว่าข้อไหนที่อักเสบนะครับแล้วมันใช่ติดเชื้อจริงหรือเปล่าซึ่งส่วนใหญ่มันไม่เกี่ยวอะไรกับติดเชื้อนะครับถ้าคุณอยากหายผมแนะนำให้คุณไปเจอคุณหมอโรคข้อหรือ rheumatologist ที่โรงพยาบาลนะครับถ้าหาไม่ได้ แล้วกลัวว่ามันจะไม่หายไม่แน่ใจว่าคืออะไรไปเจอคุณหมอ rheumatologist ที่โรงเรียนแพทย์เลยครับเพราะว่านั่นคือที่สุดของประเทศแล้วถ้าเกิดคุณหมอ rheumatologist โรคข้อรักษาคุณไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าคุณเป็นอะไรนะคุณไปหาที่ไหนในโลกเนี้ยไม่มีใครช่วยคุณได้ดังนั้นไปหาคนที่สุดยอดเลยดีกว่าถ้าเกิดเรามีความกังวลขนาดนั้นรอนานหน่อยนะครับแต่มันจำเป็นนะคุณอาจจะไปเจอคุณหมอที่คลินิกพิเศษนอกเวลาก็ได้นะครับลองไปทำพวกนั้นดู Hemoglobin E เป็นพาหะคือโรคทาลัสซีเมียใช่ครับมันเป็นทาลัสซีเมียเบต้าชนิดหนึ่งนะครับ Hemoglobin E แต่จริงๆตัวมันเองไม่ได้มีปัญหาอะไรนะมันก็แค่ทำให้ลักษณะของเม็ดเลือดเรามีลักษณะประหลาดเท่านั้นเอง Hemoglobin E เนี่ยมันจะทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยมันเหมือนกับไอ้ตัวที่ใช้ปาเป้าอะคุณเห็นเวลาเราเล่นปาเป้าใช่ไหมไอ้กระดานปาเป้าเนี่ยมันจะเหมือนเป็นชั้นๆน่ะเม็ดเลือดแดงจะรูปหน้าตาแบบนั้นน่ะนะครับเหมือนชั้นนอกสีแดงตรงกลางไอ้ข้างๆเข้ามาซีดแล้วข้างในสุดเป็นสีแดงนะครับมันจะเหมือนเป็นสลับๆอย่างงั้นน่ะนะครับแค่นั้นเลยแต่มันไม่ทำให้เกิดปัญหาอะไรนะครับแล้วมันไม่ต้องทำอะไรด้วยนะครับ คอเลสเตอรอล357 LDL มากกว่า200 HDL 71ความดันมีความเสี่ยงอะไรไหมครับมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดครับต้องจันไอ้อย่างเงี้ยต้องรักษาแล้วหรือไม่ก็คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเอา LDL ลงมาให้ปกตินะครับกินยาแก้แพ้ทุกวันอันตรายไหมครับไม่อันตรายครับอันนี้หอบหืดช่วงนี้เอาอยู่แต่คงพ่น Seretide พ่นนานเท่าไรช่วง Attack Seretide เนี่ยมันเป็นสเตียรอยด์บวกกับตัว Long acting beta agonist ต้องพ่นทุกวัน ไม่ใช่พ่นเฉพาะมีอาการนะครับพ่นไปตลอดเลยแล้วพออาการเราคุมได้สักประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่งเนี่ยค่อยๆลดปริมาณยาลงนะครับมันต้องพ่นจนคุณไม่มีอาการอะไรเลยอะสักนิดเดียวแหละ6อาทิตย์แล้วค่อยลดยาลงนะครับอย่าเพิ่งไปรีบลดก่อนออกกำลังกายวันละ30นาทีน้อยไปไหมครับไม่น้อยไปครับทำไมผมถึงคิดว่า10-20 ปีไม่มียารักษามะเร็งให้หายขาดเพราะว่ามะเร็งที่ผ่านมาไม่มีทางรักษาให้หายขาดอยู่แล้วนะครับ แล้วผมก็ทำนายได้เลยว่าอีก100 ปีก็ยังไม่มีนะครับเพราะว่าคุณลองคิดดูมะเร็งเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากกลไกเดียวและแต่ละมะเร็งก็ไม่เหมือนกันนะครับคุณจะแก้ไขมะเร็งที่มันหน้าตาไม่เหมือนกันเกิดขึ้นในทุกอวัยวะแล้วก็ลักษณะแตกต่างกันเป็นพันชนิดให้หายด้วยวิธีการรักษา1อย่างมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับนะเหมือนกับคุณลองคิดดูคุณจะสร้างเสื้อตัวหนึ่งซึ่งคนในโลกทุกคนใส่แล้วสวยมันสามารถทำได้ไหมในอีก10 ปีข้างหน้า ทำไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าอะไร คนหนึ่งใส่แล้วสวยอีกคนหนึ่งใส่แล้วไม่สวยก็ได้ คนหนึ่งอาจจะชอบตรงนี้อีกคนหนึ่งอาจจะไม่ชอบก็ได้ คนนี้อาจจะต้องใส่เสื้อขนาดนี้อีกคนหนึ่งต้องใส่เสื้ออีกขนาดหนึ่งก็ได้ ดังนั้นต่อให้อีก100 ปีก็ไม่มีทางที่คุณจะสร้างเสื้อตัวหนึ่งซึ่งทุกคนใส่แล้วมันสวยเหมือนกันหมดในสายตาของทุกๆคนแล้วใช้ขนาดเดียวกันได้ไอ้ยาต้านมะเร็งเนี่ยก็เหมือนกันนั่นแหละครับ เคยความดันสูงพอคุมอาหารความดันปกติพอเลิกคุมความดันก็กลับมาสูงเป็นความดันสูงหรือเปล่าเป็นความดันสูงครับ160/101นี่ถือว่าสูงมากนะสูงมากเลยด้วยอะต้องรีบลดลงมาเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองเยอะนะครับอนาคตจะมีวิธีการรักษาแผลเป็นให้หายขาดหรือเปล่าไม่มีหรอกครับมันจะหายขาดได้ในบางคนเท่านั้นเองนิ้วล็อกแก้ยังไงไปดูคลิปเรื่องนิ้วล็อกที่ผมเคยทำไปแล้วครับมีบอกวิธีไปหมดแล้วนะครับ ทาน Statin แล้ว CPK สูงแก้ไขอย่างไรโดยไม่ต้องงดยาเปลี่ยนชนิดยาครับ
ถ่ายอุจจาระเป็นสีดำรักษายังไงครับไปตรวจก่อนเลยว่าอุจจาระคุณเป็นสีดำเพราะว่าคุณมีเลือดออกที่ในหรือเปล่าหรือเพราะว่าคุณกินยาอะไรอยู่ถ้าเกิดว่ามันดำเพราะว่ากินยาอะไรสักอย่างเลิกกินยาก็หายดำครับแต่ถ้ามันเลือดออกก็ต้องไปแก้ไขเลือดที่มันออกก่อนนะครับยากันการแข็งตัวของเลือกระหว่าง Xarelto กับ Warfarin บวกBaby Aspirin คิดว่าอย่างไหนดีกว่าไม่มีอย่างไหนที่ดีกว่าครับ ก็ต้องขึ้นกับไลฟ์สไตล์ของคุณเป็นยังไงด้วย Xarelto เนี่ยมันหายาต้านฤทธิ์ของมันน่ะไม่ค่อยได้ Warfarin เนี่ยมียาต้านฤทธิ์ Xarelto เนี่ยไม่ต้องตรวจเลือด Warfarin เนี่ยต้องตรวจเลือดนะครับคุณต้องเลือกเอาเองว่าถ้าเกิดคุณกิน Xarelto เนี่ยแล้วคุณเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เลือดออกไม่หยุดสักที่หนึ่งในร่างกายการที่จะหายามาต้านไม่ให้เลือดออกเนี่ยมันไม่ได้หาได้ง่ายๆและส่วนใหญ่หาไม่ได้ด้วยนะครับเออ ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ แต่ข้อดีก็คือคุณไม่ต้องตรวจเลือดบ่อยๆ ส่วน Warfarin เนี่ยคุณก็ต้องตรวจเลือดบ่อยๆ ให้ค่า INR มันเป็นปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเกิดอุบัติเหตุรุนแรงแล้วเลือดออกไม่หยุดมันมียาที่ฉีดเข้าไปปุ๊บเลือดออกหยุดเลยนะครับคุณต้องเลือกเอาว่าคุณเสี่ยงแบบไหนมากกว่าคุณเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุบ่อยกว่าไหมนะครับหรือคุณเสี่ยงเกิดการที่คุณจะมีปัญหาอะไรตรงไหนยังไงนะครับตรงนี้ต้องเลือกเองนะหมอนี่จะไม่ได้เลือกให้นะครับมันจะมีข้อยกเว้นคือถ้าคุณมีการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเนี่ย Warfarin ยังเป็นที่1เสมอนะครับถ้าเปลี่ยนลิ้นหัวใจนะต้องเป็น Warfarin เสมอจะเป็นตัวอื่นไม่ได้นะครับเมล็ดน้ำเหลืองฉีด Botox ได้ไหมได้ครับไขมันพอกตับมีอาการอย่างไรไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะครับต่อมน้ำเหลืองตรงคอโตมีวิธีดูอย่างไรครับคลำครับให้หมอเขาคลำดูปวดหลังเอวและไซด์เวลาไปยืดมีโอกาสเป็นอะไรครับมีโอกาสเป็นกล้ามเนื้อมันอักเสบครับอากาศร้อนมากที่ไทย PM2.5 ก็เยอะนะครับอันนี้ก็แย่เลยนะครับทำอะไรไม่ได้เราต้องหลีกเลี่ยงเท่าที่เราทำได้นะเสียงจิ้งหรีดวิงวิงในหูมีโอกาสหายไหมครับมีโอกาสหายแล้วก็มีโอกาสไม่หายนะครับขึ้นอยู่กับเป็นจากอะไรถ้ามันไม่หายคือมันเป็นอยู่กับเรามาเป็นหลายๆเดือนแล้วอันนี้บอกเลยครับไม่มีทางหายตลอดชีวิตเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับวิธีที่จะทำให้อยู่กับมันให้ได้ก็คือการใช้พวก white noise ต่างๆนะครับ มะเร็งจริงๆแล้วคืออะไร คือเซลล์ปกติของเราเนี่ยแหละครับที่มีการกลายพันธุ์แล้วก็มีการแบ่งตัวไม่มีจากไม่รู้จักจบจากสิ้นแบ่งไปเรื่อยๆนะครับนั่นคือมะเร็งยาฆ่าเชื้อลำไส้ Non-Flow นี่ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องกินเวลาท้องเสียถูกไหมครับถูกครับท้องเสียเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราต้องกินยาฆ่าเชื้อนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเชื้ออยู่แล้วมันเกี่ยวจากพิษของเชื้อซึ่งพิษมันหายไปเดี๋ยวมันก็หายเองนะครับกินยาฆ่าเชื้อมันไม่ได้ทำให้พิษหายไปนะฮะตรวจสุขภาพเตรียมมีบุตร แล้วปกติไม่ตั้งครรภ์สักทีเป็นเพราะอะไรอันนี้ต้องไปถามคุณหมอที่เขาตรวจแล้วครับต้องไปคลินิกที่มีบุตรยากบางทีเราจะต้องไปดูซิว่าสเปิร์มของผู้ชายเนี่ยแข็งแรงดีหรือเปล่าผู้หญิงตกไข่ตามเวลาปกติไหมมีความเครียดอะไรอยู่หรือเปล่านะครับช่องทางคลอดมันมีความผิดปกติอะไรไหมนะครับถ้าเราสงสัยต้องไปถามหมอทางด้านการเจริญพันธุ์ให้เขาตรวจทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับทำไมหมอไม่ให้เกล็ดเลือดทุกวันกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเกล็ดเลือดต่ำอยู่ล่ะครับเพราะว่าให้ไปมันก็โดนทำลายครับมันก็หายไปเองเนาะ คือคนไหนก็แล้วแต่ที่มีเกล็ดเลือดต่ำแล้วก็มีเหตุผลที่เกิดจากการที่มีการสร้างการต่อต้านเกล็ดเลือดคุณให้เกล็ดเลือดเข้าไปมันก็โดนทำลายก็กลายเป็นศูนย์อยู่ดีนะครับรวมทั้งมันเป็นการเปลืองเกล็ดเลือดด้วยถ้าเราให้ไปแล้วมันหายไปเลยเนี่ยจะให้ไปทำไมนะครับหรือถ้าเราให้แล้วก็ให้เรื่อยๆต่อไปในบางคนเนี่ยจะเกิดภาวะที่ต่อต้านเกล็ดเลือดนั้นเข้ามาถึงเวลานั้นน่ะคุณให้เกล็ดเลือดเข้าไปเท่าไรก็ไม่ได้ผลแล้วครับเราจะให้เกล็ดเลือดในคนที่เกล็ดเลือดต่ำก็ต่อเมื่อมันมีอันตรายมากเพียงพอที่จะเกิดเลือดออกในร่างกายเช่นถ้าเกิดว่าเกล็ดเลือดต่ำกว่า20,000อย่างเงี้ยผมจะให้แล้วนะครับหรือถ้าเกิดว่าคนไหนที่ต้องไปผ่าตัดใหญ่แล้วเกล็ดเลือดต่ำกว่า50,000ผมก็จะให้เกล็ดเลือดเหมือนกันอย่างงี้เป็นต้นเพราะว่าเราต้องป้องกันไม่ให้เลือดมันออกนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณ20,000เดินไปมาไม่มีปัญหาอะไร30,000เดินไปมาไม่มีปัญหาอะไรมันต่ำจริงแต่ให้ไปแล้วมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับเผาผลาญความต้องการเกล็ดเลือดที่เขามีอยู่น้อยอยู่แล้วที่แทนที่จะไปให้คนที่คนจะต้องใช้คุณก็เอามาใช้เสียเองอันนี้ก็ไม่ได้นะครับเป็นผื่นจุดสีแดงแพ้อะไรครับไม่ทราบครับมันเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องไปหาเอาเองนะครับว่าคุณเจออะไรแล้วแพ้นะครับ63ทำไม F16 เปลี่ยนไม่ค่อยเคร่งครัดอยากจะทำมีผลเสียอะไรไหม ก็ทำเท่าที่เราทำพอแล้วครับไม่ต้องเคร่งครัดนะครับถ้าเคร่งครัดเนี่ยจะมีปัญหาเยอะนะครับค่อยๆทำดีกว่าโปรไบโอติกช่วยเรื่องความจำไหมครับไม่ช่วยเลยครับผมทานอะไรยังครับทานชาครับ
ระคายคอทันทีเมื่อกินอาหารกรอบทอดเป็นเพราะอะไรก็พวกเกลือที่อยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ความที่มันเป็นความกรอบๆแห้งๆที่อยู่ในของทอดจริงๆก็ดีเหมือนกันครับทำให้เราไม่ต้องกินมันเข้าไปอะนะครับถ้าเรากินแล้วมันมีปัญหาก็เลิกกินก็ง่ายๆนะครับทำให้เราไม่อ้วนด้วยไม่ได้กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์เข้าร่างกายด้วยนะครับ Scott Brite ล้างจานเข้าเว็บแป๊บหนึ่งช่วยฆ่าเชื้อจริงหรือเปล่าครับอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะก็อาจจะช่วยมั้งมันร้อนเชื้อโรคมันก็อาจจะตายบ้างบางส่วนแต่ส่วนตายแค่ไหนก็ตอบไม่ได้เหมือนกันทานวิตามินรวมและแคลเซียม600ซึ่งก็มีวิตามินรวมอยู่ในนั้นแล้วถามว่าแล้วท่านอื่นที่มันจะซ้ำเป็นอันตรายหรืออย่างไรครับต้องไปดูปริมาณรวมกันว่ามันเยอะมากแค่ไหนถ้ามันเกิน RDA ไปเยอะๆก็มีปัญหาได้ครับวิตามินซีไม่มีโรคประจำตัวควรกินเสริมไหมไม่ควรครับแต่ถ้าอยากกินก็ได้ครับ มีโอกาสชมสุริยคราสเมื่อวานหรือเปล่า มีครับ แล้วผมเอารูปลงไปในช่องเมมเบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับมะเร็งปอดระยะปฐมภูมิแต่ลามไปสมองกระดูกแล้วอยู่ได้นานแค่ไหน ตอบไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่เราจะบอกว่า3เดือนอย่างมากนะครับแคลคูลัสยากไหมครับ ถ้าสมัยก่อนถามผมจะบอกว่ามันง่ายมากเลย แต่ถ้าตอนนี้ถามผมบอกว่ามันยากครับนมวัวก่อมะเร็งไหมครับไม่ก่อครับมันอาจจะมีเฉพาะบางอย่างเท่านั้นผมเคยพูดเรื่องนมวัวไปแล้วนะครับลองไปฟังในนั้นดูนะครับ ผมชอบโรนัลโดหรือเมสซี่ชอบคนไหนก็ได้ที่ครับที่เตะแล้วชนะอะครับถ้านัดนี้โรนัลโดชนะผมจะชอบโรนัลโดแต่ถ้าเกิดว่านัดนี้เมสซี่ชนะผมจะชอบเมสซี่ครับจำเป็นต้องฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อในปอดไหมอายุ60ควรครับราดำในหองแดงคือ Aflatoxin เป็นสารก่อมะเร็งใช่หรือเปล่าเป็นไปได้ครับ10ขวบมีอาการชักเกร็งหมอส่ง EKG EGG E EGG ไม่ใช่นั่นเอกแปลว่าไข่นะครับเขาเรียกว่า EEG นะครับอืม แต่กว่าจะตรวจคิวรอนานหลายเดือนมีวิธีสามารถตรวจได้ก่อนหรือเปล่าครับมีครับไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วจ่ายตังค์เยอะๆเดี๋ยวเขาจะตรวจให้คุณได้เองนะครับแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลมันรัดคิวไม่ได้ครับคำถามอืมมนุษย์สูญพันธุ์ด้วยโรคมะเร็งได้ไหมครับไม่ได้ครับเพราะมันมีคนที่ไม่เป็นมะเร็งเหมือนกันนะครับผมกิน Creatine หรือเปล่าหรือว่ากิน Whey กิน Creatine ครับมีวิธีแก้เสมหะเยอะไหมครับไปฟังคลิปเรื่องว่าทำไมเสมหะมันถึงมีในแต่ละคนครับมันต้องไปแก้ที่สาเหตุนะครับบางสาเหตุแก้ได้บางสาเหตุแก้ไม่ได้ครับ เลือดข้นมึนหัวแก้ได้หรือเปล่าครับต้องทำให้เลือดหายข้นก่อนนะครับคุณไปตรวจเจอเลือดข้นเนี่ยเป็นโรคอะไรคุณต้องทราบก่อนนะว่าเลือดข้นคือ polycythemia vera หรือมันเป็นโรคอะไรกันแน่ถ้า polycythemia vera คุณต้องกินยาบางตัวที่ทำให้มันหายข้นนะครับถ้าเกิดเป็นโรคอื่นก็ขึ้นอยู่กับเป็นโรคอะไรนะครับต้องทราบชื่อโรคก่อนผมถึงจะสามารถบอกได้ว่าเอ๊ะมันมีวิธีในการแก้ไขยังไงบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดทึกทักเอาเองว่าเฮ้ยเราเป็นเลือดข้น อันนี้ทึกทักไม่ได้ครับต้องไปตรวจเราถึงจะรู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับวิ่ง3กิโลเมตรเจ็บเข่าเพราะกล้ามเนื้อรอบๆเข่าไม่แข็งแรงหรือเปล่าใช่ครับต้องออกกำลังกายแบบข้อเข่าทำ quadriceps extension เยอะๆนะครับแช่น้ำร้อนรักษากล้ามเนื้อยังไงตอนเนี้ยต้องเป็นน้ำร้อนมากๆนะไม่ใช่น้ำร้อนธรรมดานะครับน้ำร้อนเยอะน้ำร้อนมากเลยมีความเชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับการไปกระตุ้น heat shock protein ซึ่งเป็นฮอร์โมนเป็นสารชนิดหนึ่งซึ่งจะทำให้ตัวกล้ามเนื้อของเรามันจะสามารถเจริญเติบโตได้นะครับ แล้วก็สามารถช่วยชะลอวัยได้ นี่เป็นแค่ความเชื่ออย่างเดียวนะส่วนมันจะจริงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งอายุ57วิ่งบนสายพาน5วันต่อสัปดาห์เวลาปกติความดัน90-50หัวใจเต้น60แต่ตอนวิ่งบนสายพานหัวใจเต้น150-55มีอะไรน่ากังวลหรือเปล่าไม่มีครับมนุษย์ต่างดาวผมตอบไปแล้วนะครับตากระตุกด้านซ้าย1อาทิตย์แต่ไม่ได้กระตุกตลอดเวลาสังเกตจะชอบเป็นตอนเคี้ยวอาหารมีสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างไม่ทราบเหมือนกันครับโดยทั่วไปเราไม่ต้องทำอะไรกับมันอยู่แล้วถ้ามันกระตุกบ่อยเป็นประจำเนี่ยก็ไปหาหมอตาให้เขาฉีดยาตรงนั้นให้มันหายกระตุกได้นะครับ ลักษณะต่อมน้ำเหลืองตรงคอแค่ไหนควรไปหาหมอถ้าคลำได้ควรจะไปหาหมอทันทีครับตรวจโปรตีนในร่างกายต้องตรวจอย่างไรตรวจเลือดครับโยเกิร์ตธรรมชาติทานทุกวันไม่ได้มีผลเสียอะไรครับ
นมข้าวโอ๊ตดื่มทุกวันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรครับมันอร่อยดีเหมือนกันนะครับผมเตรียมอุดมรุ่น60ครับแต่ไม่เคยกลับไปงานเลี้ยงรุ่นอีกเลยนะครับโรคตุ่มน้ำพองเป็นโรคกรรมพันธุ์หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ครับแต่มันมีความเกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์บ้าง Doxycycline กินร่วมกับ Ceftriaxone 200ได้หรือเปล่าได้แต่กินอย่างงั้นทำไมอะครับมันมีเหตุผลอะไรต้องกิน2ตัวนี้คู่กันมีวัคซีนแก้ตุ่มน้ำพองหรือเปล่ายังไม่มีในตอนนี้ครับ ทาน Molnupiravir 4เม็ดทุก12ชั่วโมงไม่ไอจามใส่แมสสามารถทำอาหารให้คนอื่นได้หรือเปล่าจะติดกันไหมมีโอกาสติดกันได้ค่อนข้างสูงครับอย่าไปทำดีกว่าแต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าคุณใส่หน้ากากได้แบบดี100%เต็มแล้วก็ทำความสะอาดที่มือได้ดีจริงๆเนี่ยคุณก็สามารถทำได้นะครับแต่มันส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยได้เพราะว่าคนหลายคนมักจะเผลอเอาแมสออกเผลอแบบตรงนี้มันใส่ไม่แนบสนิทกับหน้าบ้างมันก็เล็ดลอดออกมาหรือว่ามือเราไปเกาโดนหน้าโดยบังเอิญแล้วไปทำอาหารต่ออย่างงี้ก็มีโอกาสนะครับโอเคคำถามหมดแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วเหมือนกันวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเอาไม่รู้วันนี้ยังปล่อยลูกโป่งได้หรือเปล่าได้เนาะปล่อยได้ถ้าเกิดว่าเป็นไลฟ์พวกกับคนอื่นเนี่ยมันจะปล่อยไม่ได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราไลฟ์อยู่คนเดียวเนี่ยเราจะปล่อยได้นี่เราก็เอาฝนตกด้วยปล่อยให้หมดทุกแสงนะครับนี่ โอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าก็ค่อยมาคุยกันใหม่นะครับอาโอเคโชคดีนะครับรีบไปนอนเสียสวัสดีครับ